Sandler's remission, unprecedented in the history of leukemia, set off a flurry of activity for Farber. การให้อภัยอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนการให้อภัยอย่างไม่เคยปรากฏโรคมาก่อนมะเร็งเม็ดในประวัติศาสตร์ทำให้เกิดมะเร็งกิจกรรมมากมายสำหรับเกษตรกรหรือไม่กิจกรรมมากมายสำหรับเกษตรกรหรือ By ไม่ the early winter of 1948, more children were at his clinic. A 3-year-old boy brought with a sore throat, a 2.5-year-old girl with lumps in her head and neck, all eventually diagnosed with childhood all. ในช่วงต้นฤดูหนาวปี 1948 ในช่วงต้นฤดูหนาวปี 1948 มีเด็กมาเด็กชายอายุ 3 ขวบพามาด้วยอาการเจ็บเด็กชายอายุ 3 ขวบพามาด้วยอาการเจ็บของเด็กหญิงมีก้อนเนื้อที่ศีรษะ2และคอมีก้อนได้รับการวินิจฉัยว่าและคอทั้งหมดได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นเด็กในที่สุด Deluged with antifolates from Yella and with patients who desperately needed them, Farber recruited additional doctors to help him, a hematologist named Louis Diamond, and a group of assistants, James Wolfe, Robert Mercer, and Robert Sylvester. ด้วยกระสุนปืนสีเหลืองและกระสุนปืนที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากและผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเพื่อช่วยเขาเลือดนักเพิ่มเติมวิทยาชื่อลูอิสนักโรคและวิทยาชื่อลูอิสไดมอนด์โรเบิร์ตเมอร์และกลุ่มผู้ช่วยเจมส์วูดซิลเวสเตอร์และโรเบิร์ตซิลเวสเตอร์ Farber had infuriated the authorities at Children's Hospital with his first clinical trial. ฮาร์เบิร์ตทำให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเด็กไม่พอใจด้วยการทดลองทางคลินิกครั้งแรกของเขาด้วยการทดลองทางคลินิกครั้งแรกของเขา The hospital staff voted to take all the pediatric interns off the leukemia chemotherapy unit. The atmosphere in the leukemia wards, it was felt. เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงมติให้พาเด็กเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงมติและให้พาเด็กเคมีบำบัดทั้งหมดมะเร็งเม็ดและเลือดขาวเคมีบำบัดมะเร็งเม็ดผู้ป่วยมะเร็งขาวบรรยากาศที่ถ่ายทำผู้ป่วยมะเร็งเม็ดเลือดขาวที่ถ่าย The ทำ hospital staff voted to take all the เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงมติรับทั้งหมดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลงมติ was รับ far ทั้ง too หมด desperate and experimental and thus not conducive to medical education, in essence, leaving Farber and his assistants to perform all the patient care themselves. หมดหวังและทดลองมากเกินไปหมดและไม่และทดลองมากด้านการแพทย์และไม่เอื้อสิ่งสำคัญด้านการทิ้งช่างตัดผมสิ่งสำคัญคือการทิ้งช่างตัดในการดำเนินการและความช่วยเหลือของเขาด้วยตนในการดำเนินการดูแลผู้ป่วย was ทั้ far งหมด too ด้วยตนเอ desperate ง and experimental and thus not conducive to medical education, in essence, leaving Farber and his assistants to perform all the patient care themselves. Children with cancer, as one surgeon noted, หมดและไม่ were และทดล typically องมากด้านการแพทย์และไม่เอื้อสิ่งสำคัญด้านการทิ้งช่างตัดผมสิ่งสำคัญคือการทิ้งช่างตัดในการดำเนินการและความช่วยเหลือของเขาด้วยตนในการดำเนินการดูแลผู้ป่วยทั้งหมดด้วยตนเองเด็กที่เป็นมะเร็งมักผลศัลยแพทย์คนหนึ่งเด็กที่เป็นมะเร็งมักผลศัลยแพทย์คนหนึ่ง tucked in the farthest recesses of the hospital wards. They were on their deathbeds ซุก anyway, อยู่ใน the ช่องที่ไกลที่สุด pediatricians ของหอ argued. ผู้ป่วยซุกอยู่ในช่องที่ไกลที่สุดของหออยู่บนเตียงมรณะของพวกเขาอยู่แล้วกุมารอยู่บนเตียงมรณะของพวกเขาอยู่แล้วกุมารแพทย์แย้งจะ Wouldn't it be kinder and gentler, some insisted, to just let them die in peace? คงจะเมตตาและสุภาพกว่านี้คงจะเมตตาและสุภาพกว่านี้ไม่ใช่หรือบางคนยืนกรานที่จะปล่อยให้พวกเขาตายอย่างส When งบ one clinician suggested that Farber's novel chemicals be reserved only as a last resort for leukemic children, Farber, recalling his prior life as a pathologist, shot back, by that time. เมื่อแพทย์คนหนึ่งแนะนำว่าสารเคมีใหม่ๆของเกษตรกรสารเคมีใหม่ๆของเกษตรกรเลือกสุดท้ายสำหรับเด็กที่เป็นมะเร็งเลือกสุดท้ายสำหรับเด็กที่เป็นมะเร็งเม็ดก่อนหน้านี้เล่าเขาถึงชีวิตก่อนวินาทีซึ่งถูกยิงย้อนกลับไปในเวลานั้นซึ่งถูกยิงย้อนกลับไปในเวลานั้น
The only chemical that you will need will be embalming fluid. สารเคมีชนิดเดียวที่คุณต้องการคือสารเคมีชนิดเดียวที่คุณต้องการคือของเหลวสำหรับโด่ง Farber outfitted a back room of a ward near the bathrooms into a makeshift clinic. His small staff was housed in various unused spaces in the Department of Pathology in back rooms, stairwell shafts, and empty offices. ช่างตัดผมตกแต่งห้องเบื้องหลังของรางวัลช่างตัดผมตกแต่งห้องเบื้องหลังของรางวัลใกล้ห้องน้ำให้เป็นคลินิกชั่วคราวในพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานหลายตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานหลายและห้องด้านหลังวิชาพยาวิทยาและสำนักงานและห้องด้านหลังปล่องบันไดและสำนักงาน Institutional support was minimal. Farber's assistants sharpened their own bone marrow needles, a practice as antiquated as a surgeon whetting his knives on a wheel. Farber's staff tracked the disease in patients with meticulous attention to เกษตรกรได้รับเป็นวิธีปฏิบัติพวกเขาเองซึ่งเป็นที่ศัลยแพทย์ใช้มีดของเขาที่ศัลยแพทย์ใช้มีดของเขาในการจัดงานแต่งงานติดตามโรคในผู้ป่วยเจ้าหน้าที่ช่างตัดผมติดตามโรคพิธีพิถันที่มีความเอาใจใส่อย่างพิธีพิถัน Detail, every blood count, every transfusion, every fever, was to be recorded. If leukemia was going to be beaten, Farber wanted every minute of that battle recorded for posterity even if no one else was willing to watch it happen. มะเร็งเม็ดเลือดขาวกำลังจะพ่ายแพ้บาบาน่าต้องการให้ทุกจะพ่ายแพ้บาบาน่าต้องการให้ทุกนาทีของการสำหรับลูกหลานนั้นแม้ว่ามันจะไม่มีใครสำหรับลูกหลานที่จะดูมันเกิดจะไม่มีใครเต็มใจที่จะดูมันเกิดขึ้น That winter of 1948, a severe and dismal chill descended on Boston. ฤดูหนาวปี 1948 นั้นฤดูหนาวปี 1948 และน่าความหนาวหดหู่ลงมาที่บอสตันและน่าหดหู่ลงมาที่บอสตัน Snowstorms broke out, bringing Farber's clinic to a standstill. The narrow asphalt road out to Longwood Avenue was piled with heaps of muddy sleet, and the basement tunnels, poorly heated even in the fall, were now freezing. ถนนลาดยางแคบๆที่ออกไปยังถนนลาดยางแคบๆที่ออกไปด้วยการนอนหลับที่เต็มไปด้วยการนอนและอุโมงค์ที่เต็มไปซึ่งได้รับความร้อนและอุโมงค์ใต้ดินในฤดูซึ่งได้รับความร้อนนี้กลายเป็นน้ำแข็งในฤดูใบไม้ร่วงตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็ง Daily injections of antifolates became impossible, and Farber's team backed down to 3 times a week. In February, when the storms abated, the daily injections started again. ก็ได้ระดับลงและทีมสัปดาห์ละ3 ครั้งก็ระดับลงมาเหลือสัปดาห์ละ3 ครั้งเมื่อพายุเพิ่มเข้ามาการฉีดยาทุกวันเมื่อพายุเริ่มเข้ามาการฉีดยาทุกวันก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง Meanwhile, news of Farber's experience with childhood leukemia was beginning to spread, and a slow train of children began to arrive at his clinic. ในขณะเดียวกันข่าวเกี่ยวกับประสบการณ์ของบาบาร่าเกี่ยวกับประสบการณ์ของบาบาร่าเกี่ยวกับโรคเด็กเริ่มแพร่ระบาดเลือดขาวและวัยเด็กเริ่มทยอยมาถึงคลินิกของเขาเด็กๆเริ่มทยอยมาถึงคลินิกของเขา And case by case, an incredible pattern emerged. The antifolates could drive leukemia cell counts down, occasionally even resulting in their complete disappearance at least for a while. และแล้วก็มีรูปแบบที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นสามารถกระตุ้นการเซลล์มะเร็งสามารถเลือกกระตุ้นการเซลล์มะเร็งทำให้เลือดหายไปอย่างบางครั้งถึงกับน้อยทำให้ข้อชั่วขณะอย่างสมบูรณ์อย่างน้อยข้อชั่วขณะหนึ่ง There were other remissions as dramatic as Sandler's. 2 boys treated with aminopterin returned to school. Another child, a 2.5-year-old girl, started to play and run about. ด้วยโอเปร่าหมายถึงการกลับไปโรงเรียนเด็กอีกคนหนึ่งมีเด็กหญิงอายุ2 เศษเด็กอีกคนหนึ่งมีเด็กหญิงอายุ2 เศษ1 ขวบเริ่มวิ่งเล่น After 7 months of lying in bed, the normalcy of blood almost restored a flickering, momentary normalcy to the childhood. ภาวะปกติของเลือดเผือกจะฟื้นฟูภาวะปกติของเลือดชั่วขณะหนึ่งจะฟื้นฟูภาวะปกติชั่วขณะหนึ่งที่ริบปรีมาสู่วัยเด็ก But there was always the same catch. After a few months of remission, the cancer would inevitably relapse, ultimately flinging aside even the most potent of Yellow's drugs. หลังจากทุเลาไป 2-3 เดือนมะเร็งหลังจากทุเลาไป 2-3 เดือนมะเร็งเลี่ยงไม่ได้อีกที่สุดเลี่ยงอย่างไม่ได้ศักยภาพที่สุดและทิ้งยาเหลืองที่มีศักยภาพที่สุด
The cells would return in the bone marrow, then burst out into the blood, and even the most active antifolates would not keep their growth down. Robert Sandler died in 1948, having responded for a few months. จากนั้นก็แล่ออกสู่กระแสเลือดที่ออกและแม้แต่สารต้านโฟแรกที่ไม่ทำให้การเจริญที่สุดโตของก็ไม่ทำให้การเจริญเติบโตโรเบิร์ตแซนเลอร์เสียชีวิตในปีพศ2449เสียชีวิตในปีพศ2491โดยตอบโต้ไป 2-3 เดือน Yet the remissions, even if temporary, were still genuine remissions and historic. By April 1948, there was just enough data to put together a preliminary paper for the New England Journal of Medicine. ให้อภัยที่แท้จริงและเป็นประวัติการเมษายนพศ2449มีข้อมูลพศ2449รวมบทความเบื้องต้นเพียงพอที่จะรวบรวมการแพทย์นิวเบื้องต้นสำหรับวารสารการแพทย์นิวอิงแลนด์ Of the 16, 10 had responded. And 5 children, about 1/3 of the initial group, remained alive 4 or even 6 months after their diagnosis. In leukemia, 6 months of survival was an eternity. และเด็ก5 คนประมาณยังมีชีวิตส่วนอยู่3ของกลุ่มเริ่มต้นเดือนหลังจากการวินิจฉัยอยู่4หรือ6เดือนหลังจากการวินิจฉัยในการอยู่รอด6เดือนอยู่ในนิรันดร์มะเร็งเลือดขาวในการอยู่รอด6เดือนอยู่ในนิรันดร์ Farber's paper, published on June 3, 1948, was 7 pages long, jam-packed with tables, figures, microscope photographs, laboratory values, and blood counts. Its language was starched, formal, detached, and scientific. ซึ่งตีพิมพ์เมื่อวันที่3 มิถุนายน พศ 249 ไปมีความยาว7 แถบเต็มไทยด้วยกล้องจุลทัศนะค่าห้องปฏิบัติการกล้องจุลและการทัศนะค่าห้องปฏิบัติการและการนำเป็นทางการแยกออกและเป็นวิทยาศาสตร์เป็นทางการแยกออกและเป็นวิทยาศาสตร์ Yet, like all great medical papers, it was a page-turner. And like all good novels, it was timeless. To read it today is to be pitched behind the scenes into the tumultuous life of the Boston Clinic. และก็เหมือนกับนิยายดีๆทุกเรื่องและก็เหมือนกับนิยายดีๆทุกเรื่องมันจะต้องถูกซ่อนต้องการอ่านในชีวิตที่จะต้องถูกซ่อนเบื้องหลังในชีวิตที่วุ่นวายของ Boston Clinic. Its patients hanging on for life as Farber and his assistants scrambled to find new drugs for a dreadful disease that kept flickering away and returning. It was a plot with a beginning, a middle, and, unfortunately, an end. และผู้ช่วยของเขาพยายามดิ้นสำหรับโรคเพื่อหายาตัวใหม่สำหรับโรคร้ายที่ค่อยๆหายไปนำไปใช้กับจุดเริ่มต้นตรงกลางและจุดสิ้นสุดเริ่มต้นตรงกลางและจุดสิ้นสุด The paper was received, as one scientist recalls, with skepticism, disbelief, and outrage. But for Farber, the study carried a tantalizing message. Cancer, even in its most aggressive form, had been treated with a medicine, a chemical. เช่นเดียวกับนักแสดงการศึกษานี้มีข้อความด้วยที่ก้าวร้าวที่สุดอยู่ในรูปแบบที่ก้าวร้าวที่สุดด้วยยาซึ่งเป็นสารเคมีการรักษาด้วยยาซึ่ง In เป็นสาร 6 เคมี months between 1947 and 1948, Farber thus saw a door open briefly, seductively then close tightly shut again. And through that doorway, he glimpsed an incandescent ในช่วง possibility. 6 เดือนระหว่างปีพศ2491และจึงเห็น2491ฝ่าชั่วครู่อย่างเดียวประตูจะเปิดนั้นชั่วครู่อย่างเดียวอีกครั้งจากนั้นปิดให้สนิทประตูนั้นเขาก็มองและผ่านประตูนั้นเขาก็มองเห็นความเป็นไปได้ที่ลุกเป็นไฟ The disappearance of an aggressive systemic cancer via a chemical drug was virtually unprecedented in the history of cancer. การหายตัวไปของมะเร็งที่ลุกลามอย่างการหายตัวไปของมะเร็งนั้นที่ลุกลามอย่างจะไม่เคยด้วยยาเคมีมาก่อนแทบในประวัติจะไม่เคยของโรคมะเร็งมาก่อนในประวัติ In the summer of 1948, when one of Farber's assistants performed a bone marrow biopsy on a leukemic child after treatment with aminopterin, the assistant could not believe the results. ในฤดูร้อนปี 1948 ในฤดูร้อนปี 1948 ทำการผู้ช่วยคนชิ้นของบาบาน่าที่ทำการตรวจชิ้นเลือดขาวที่การรักษามะเร็งด้วยยาอะมิโนขาวหลังการรักษาด้วยยาอะมิโนที่ได้ผู้ช่วยไม่อยากเชื่อผลที่ได้ The bone marrow looked so normal, he wrote, that one could dream of a cure. เขาเขียนว่าไขกระดูกดูปกติมากเขาเขียนว่าไขกระดูกดูปกติมากจนใครๆก็ฝันถึงการรักษา And so Farber did dream.
He dreamed of malignant cells being killed by specific anti-cancer drugs, and of normal cells regenerating and reclaiming their physiological spaces, of a whole gamut of such systemic antagonists to decimate malignant cells. เขาใฝ่ฝันว่าเซลล์มะเร็งจะถูกฆ่าโดยยาต้านมะเร็งบางชนิดจะถูกฆ่าและเซลล์ที่มะเร็งบางชนิดจะสร้างใหม่และเซลล์ที่ผิดและเรียกคืนพื้นที่จะสร้างใหม่4วิทยาและเรียกคืนพื้นที่มะเร็งทั้งระบบวิทยาเพื่อทำลายสารมะเร็งต้านมะเร็งทั้งระบบเพื่อทำลายเซลล์มะเร็ง Of curing leukemia with chemicals, then applying his experience with chemicals and leukemia to more common cancers. ของการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยสารเคมีของการรักษาโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวด้วยสารเคมีของเขาเกี่ยวกับจากนั้นนำประสบการณ์และมะเร็งเม็ดเกี่ยวกับเลือดขาวมาประยุกต์และมะเร็งเม็ดทั่วไปเลือดขาวมาประยุกต์ใช้กับมะเร็งทั่วไป He was throwing down a gauntlet for cancer medicine. It was then up to an entire generation of doctors and scientists to pick it up. ยารักษามะเร็งต่อมาเป็นรุ่นของแพทย์และนักวิทยาศาสตร์ที่จะหยิบมันขึ้นมาและนักวิทยาศาสตร์ที่จะหยิบมันขึ้นมา A private plague. เครื่องบินส่วนตัว We reveal ourselves in the metaphors we choose for depicting the cosmos in miniature. เราเปิดเผยตัวเองใน METMEERS เราเปิดเผยตัวเองใน METMEERS เพื่อวาดภาพจักรวาลในแบบที่เราเลือกเพื่อวาดภาพจักรวาลในแบบย่อ Thus, for 3,000 years and more, this disease has been known to the medical profession. And for 3,000 years and more, humanity has been knocking at the door of the medical profession for a cure. จึงเป็นที่รู้จักของวงการแพทย์และเป็นเวลากว่า 3,000 ปีมาแล้วและเป็นเวลากว่า 3,000 ปีมาแล้วที่มนุษยชาติได้รับการประตูของวิชาชีพแพทย์เพื่อรับการรักษา Now it is cancer's turn to be the disease that doesn't knock before it enters. ตอนนี้มะเร็งกลายเป็นโรคที่ไม่เคาะก่อนเข้า ตอนนี้มะเร็งกลายเป็นโรคที่ไม่เคาะก่อนเข้า We tend to think of cancer as a modern illness because its metaphors are so modern. It is a disease of overproduction, of fulminant growth unstoppable, growth tipped into the abyss of no control. เรามักคิดว่ามะเร็งเป็นโรคเรามักคิดว่ามะเร็งเป็นโรคที่สมัยใหม่เพราะมันคือโรคที่เกิดสมัยการผลิตมันคือโรคที่เกิดจากการผลิตเต็มนาทีการเติบโตที่ไม่เต็มนาทีการเติบโตที่ไม่ควบคุมไม่ได้ลงไปในขุมนรกที่ควบคุมไม่ได้ Modern biology encourages us to imagine the cell as a molecular machine. Cancer is that machine unable to quench its initial command to grow, and thus transformed into an indestructible, self-propelled automaton. คำตอบคือเครื่องจักรไม่สามารถดับคำสั่งเครื่องจักรไม่สามารถได้คำสั่งเริ่มต้นกลายเป็นให้เติบโตได้ดังนั้นเครื่องจึงกลายเป็นเองที่ทำลายไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยตัวเองที่ทำลายไม่ได้ The notion of cancer as an affliction that belongs paradigmatically to the 20th century is reminiscent, as Susan Sontag argued so powerfully in her book Illness as Metaphor, of another disease once considered emblematic of another era. แนวคิดเรื่องมะเร็งในฐานะความทุกข์ทรมานแนวคิดเรื่องมะเร็งในฐานะความทุกข์ทรมานที่เป็นกระบวนการชวนของศตวรรษที่ถึงขนาดนั้นชวนให้แตกโตถึงขนาดที่สู้พลังสอนการแตกป่วยเป็นหนังสือของเธอหลังฐานะการมาของโรคเป็นหนังสือของเธอในฐานะอุปมาของโรคอื่นเป็นซึ่งครั้งหนึ่งเกิดยุคถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอีกยุคหนึ่ง Tuberculosis in the 19th century. Both diseases, as Sontag pointedly noted, were similarly. โรคทั้งสองอย่างที่ซอนแทกระบุไว้อย่างชัดเจนมีความคล้ายคลึงกันระบุไว้อย่างชัดเจนมีความคล้ายคลึงกัน Obscene in the original meaning of that word, ill-omened, abominable, repugnant to the senses. Both drain vitality. ละมุกในความหมายเดิมของคำนั้นละมุกในความหมายเดิมของคำนั้นน่ารังเกียจรู้สึกต่อประสาทสัมผัสน่ารังเกียจระบายความมีชีวิตชีวา Both stretch out the encounter with death. In both cases, dying, even more than death, defines the illness. โดดขยายการเผชิญหน้ากับความตายโดดขยายการเผชิญกรณีการตายกับความตายทั้งสองกรณีการตายมากกว่าความตายมันผู้ความเจ็บป่วย But despite such parallels, tuberculosis belongs to another century. TB, or consumption, was Victorian Romanticism brought to its pathological extreme febrile, unrelenting, breathless, and obsessive. อีเบหรือการบริโภค
เป็นแนวโรแมนติกหรือการบริโภคที่นำไปสู่พยาสภาพแบบรุนแรงเป็นไข้ที่นำไปสู่พยาสภาพหายใจไม่ออกเป็นไข้และครอบงำจิตใจหายใจไม่ออกและครอบงำจิตใจ It was a disease of poets. John Keats involuting silently toward death in a small room overlooking the Spanish Steps in Rome, or Byron, an obsessive romantic, who fantasized about dying of the disease to impress his mistresses. เป็นโรคของกวีจอห์นคีทอมกนุ่นเป็นโรคของกวีจอห์นคีทอมกนุ่นอยู่กับความตายอย่างเงียบในห้องเหลกก่อที่มองเห็นบันไดสเกนและความโรแมนติกสำหรับวัยร้อนซึ่งจินตนาการที่ครอบของโรคซึ่งจินตนาการถึงการตายของโรคให้กับนายหญิงของเขาเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนายหญิงของเขา Death and disease are often beautiful, like the hectic glow of ความตาย consumption. และโรคภัยมักจะสวยงามเช่นความตายและโรคภัยมักจะสวยงามเช่นพุ่งกระฉับกระฉงการบริโภคที่พุ่งกระฉับกระฉงThoreau wrote in 1852. In Thomas Mann's The Magic Mountain, this hectic glow releases a feverish creative force in its victims, a clarifying, edifying, cathartic force that, too, appears to be charged with the essence of its era. ในภูเขาเวทมนต์ของโทมัสแมนแสงอันในภูเขาเวทมนต์ของโทมัสแมนแสงอันน่าสร้างสรรค์นี้ร้อนแรงออกมาสู่พลังสร้างสรรค์ที่ร้อนแรงออกมาสู่ท้าทายพลังระบายที่ชัดเจนและท้าทายซึ่งดูเหมือนว่าของยุคจะถูกตั้งข้อหาด้วยแก่นแท้ของยุคนั้นด้วย Cancer, in contrast, is riddled with more contemporary images. The cancer cell is a desperate individualist, in every possible sense, a nonconformist, as the surgeon-writer Sherwin Newland wrote. เซลล์มะเร็งเป็นปัจเจกบุคคลที่สิ้นเซลล์มะเร็งเป็นปัจเจกบุคคลที่สิ้นได้เซลล์มะเร็งที่ไม่ที่เป็นพร้อมได้เซลล์มะเร็งที่ไม่สอนนักร้องกันศัลยแพทย์ที่ชวินดูแลนักเขียน The word metastasis, used to describe the migration of cancer from one side to another, is a curious mix of meta and stasis beyond stillness in Latin. คำว่า metastasis ใช้เพื่ออธิบายการอพยพของมะเร็งจากด้านอธิบายการอพยพของมะเร็งเป็นจากการผสมผสานอีกที่น่าสนใจเป็นมีการผสมผสานภาวะที่น่าสนใจของมีความนิ่งในภาษาและภาวะชะงักงันเหนือความนิ่งในภาษา An ละติน unmoored, partially unstable state that captures the peculiar instability of modernity. และสภาพไม่มั่นคงบางส่วนที่ไม่มั่นคงซึ่งจากความไม่มั่นคงที่ไม่มั่นคงซึ่งจากความไม่มั่นคงอันแปลกประหลาดของความทันสมัย If consumption once killed its victims by pathological evisceration, the tuberculosis bacillus gradually hollows out the lung, then cancer asphyxiates us by filling bodies with too many cells. หากการบริโภคครั้งหนึ่งเคยฆ่าเหยื่อด้วยการบริโภคทางพยาธิเคยฆ่าเหยื่อด้วยการผ่าออกทางพยาธิโรควิทยาสิ่งอำนวยความสะดวกของวันโรคนั้นจะค่อยๆเจาะก็ทำให้เราจากอาการหายใจเร่งโดยก็ทำให้เราเซลล์มากเกินหายใจโดยเติมร่างกายด้วยเซลล์มากเกินไป It is consumption in its alternate meaning, the pathology of excess. Cancer is an expansionist disease. It invades through tissues, sets up colonies in hostile landscapes, seeking sanctuary in one organ and then immigrating to another. มันคือการบริโภคในความหมายอื่นมันคือการบริโภคมะเร็งส่วนเกินเป็นพยาธิโรคที่เกิดมะเร็งส่วนเกินการขยายตัวโรคที่เกิดผ่านจากการขยายตัวมันภูมิผ่านเนื้อเยื่อตั้งอาณานิคมศัตรูภูมิประเทศศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นอวัยวะหนึ่งคนหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ยังอีกที่อวัยวะหนึ่งแล้วอพยพไปยังอีกที่หนึ่ง It lives desperately, inventively, fiercely, territorially, cannily, and defensively at times, as if teaching us how to survive. To confront cancer is เขา to ใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังสร้างสรรค์เขาใช้ชีวิตอย่างสิ้นหวังสร้างสรรค์ตรงมาร้ายมีการป้องกันตรงบางครั้งเรากับและมีการป้องกันให้เรารู้วิธีเอาตัวรอดกำลังสอนให้เรารู้วิธีเอาตัวรอดเช่นกันเผชิญมะเร็งก็เช่นกัน encounter a parallel species, one perhaps more adapted to survival than even we are. พบกับสับนีฉีกคู่ขนานกันซึ่งกับสับนีฉีกคู่ให้เข้ากับการเอาตัวรอดได้ดีกว่าด้วยการเอาตัวรอดได้ดีก This ว่า image ด้วย of ซ้ำ cancer as our desperate, malevolent, contemporary doppelganger is so haunting because it is at least partly true. ภาพลักษณ์ของมะเร็งนี้ในฐานะเนื้อคู่ร่วมลักษณ์ของมะเร็งนี้ในฐานะเนื้อและร่วมร้ายสมัยเราที่สิ้นหวังน่าสยดและมุ่งร้ายเพราะอย่างน้อยนั้นก็น่าสยดจริงสยองเพราะอย่างน้อยก็เป็นความ A จริงบาง cancer ส่วน cell is an astonishing perversion of the normal cell. Cancer is a phenomenally successful invader and colonizer in part because it exploits the very features that make us successful as a species or as an organism.
คำตอบคือผู้บุกรุกและผู้ล่าอาณานิคมที่ประสบความสำเร็จและผู้ล่าอาณานิคมที่ประสบความสำเร็จเพราะใช้ประโยชน์จากส่วนหนึ่งลักษณะที่ทำให้เราประสบจากสำเร็จลักษณะที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในฐานะสายพันธุ์หรือสิ่งมีชีวิต Like the normal cell, the cancer cell relies on growth in the most basic, elemental sense, the division of one cell to form two. เช่นเดียวกับเซลล์ปกติเซลล์มะเร็งอาศัยการเติบโตในความหมายพื้นฐานที่สุดการเติบโตในความหมายพื้นฐานให้ที่สุดเป็น2การแบ่งเซลล์1เซลล์ให้ก่อตัวเป็น2 In normal tissues, this process is exquisitely regulated, such that growth is stimulated by specific signals and arrested by other signals. ในเนื้อเยื่อปกติกระบวนการนี้ได้รับการควบคุมกระบวนการการเจริญได้รับการควบคุมอย่างกระตุ้นการเจริญญาณเฉพาะและสัญญาณอื่นๆโดยสัญญาณเฉพาะและสัญญาณอื่นๆดักจับ In cancer, unbridled growth gives rise to generation upon generation of cells. Biologists use the term clone to describe cells that share a common genetic ancestor. Cancer, we now know, is a clonal disease. Nearly every known cancer originates from one ancestral cell that, having ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามะเร็งเป็นโรคโคลานว่ามะเร็งเป็นโรคที่รู้จักมาจากเซลล์บรรพบุรุษความตายที่รู้จักมาจากเซลล์บรรพบุรุษความตายมี Nearly every known cancer originates from one ancestral cell that, having acquired the capacity of limitless cell division and survival. มะเร็งเกือบทุกชนิดที่รู้จักเกิดขึ้นมะเร็งจากทุกการตายที่รู้จักเกิดขึ้นจากได้รับความสามารถในการแบ่งตัวและการอยู่รอดของเซลล์อย่างไร้ที่จำกัดและการอยู่รอดของเซลล์อย่างไร้ที่จำกัด Gives rise to limitless numbers of descendants Verkov's omnis cellula e cellula repeated ad infinitum. ก่อให้เกิดลูกหลานจำนวนไม่จำกัดสำหรับก่อให้เกิดลูกหลานจำนวนไม่จำกัดสำหรับตำรวจในเซลล์เซลลูเลอร์ซ้ำที่อินฟินิเทิมBut cancer is not simply a clonal disease, it is a clonally evolving disease. If growth occurred without evolution, cancer cells would not be imbued with their potent capacity to invade, survive, and metastasize. Every generation of การเติบ cancer โตเกิดขึ้นโดยไม่มีวิวัฒนาการเติบโตเกิดขึ้นโดยไม่มีวิวัฒนาการด้วยความสามารถจะไม่ศักยภาพเต็มในการความสามารถการอยู่รอดศักยภาพและการกระจายการอยู่รอดและการแพร่กระจายมะเร็งทุกช่วงอายุคน Every generation of cancer cells creates a small number of cells that is genetically different from its parents. When a chemotherapeutic drug or the immune system attacks cancer, mutant clones that can resist the attack grow up. ยาเคมีบำบัดหรือระบบภูมิคุ้มกันยาเคมีบำบัดหรือระบบกลายภูมิคุ้มกันที่สามารถต้านทานการโจมตีได้เติบโตขึ้นต้านทานการโจมตีได้เติบโตขึ้น The fit test cancer cell survives. This mirthless, relentless cycle of mutation, selection, and overgrowth generates cells that are more and more adapted to survival and growth. วัฏจักรการกลายผ่านการคัดเลือกและการกลายผ่านการคัดที่มากเลือกเกินไปและการเจริญเติบโตที่มากสร้างเกินไปอย่างไม่หยุดตัวยังให้เข้ากับสร้างการอยู่รอดที่ปรับตัวและการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ In some cases, the mutations speed up the acquisition of other mutations. The genetic instability, like a perfect madness, only provides more impetus to generate mutant clones. ความไม่แน่นอนทางพันธุกรรมเช่นเดียวกับความบ้าไม่แน่นอนที่สมดุลแบบเช่นทำให้เกิดความบ้าแรงผลักดันที่สมดุลการสร้างทำให้เกิดที่กลายพันธุ์มากขึ้นเท่านั้นการสร้างโคลนที่กลายพันธุ์มากขึ้นเท่านั้น Cancer thus exploits the fundamental logic of evolution unlike any other illness. If we, as a species, are the ultimate product of Darwinian selection, then so, too, is this incredible disease that lurks inside us. เราในฐานะสายพันธุ์เป็นผลิตภัณฑ์เราในฐานะสายพันธุ์ของเป็นการผลิตภัณฑ์เลือกขั้นสูงสุดร้ายของการแฝงอยู่ในตัวเราก็เช่นกันร้ายที่แฝงอยู่ในตัวเราก็เช่นกัน Such metaphorical seductions can carry us away, but they are unavoidable with a subject like cancer. In writing this book, I started off by imagining my project as a history of cancer. ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เช่นเรื่องเหล่านี้ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เช่นหนังสือเล่มนี้ฉันเริ่มต้นด้วยการจินตนาการเล่มนี้ฉันเริ่มต้นด้วยการจินตนาการของโรคมะเร็งการของฉันเป็นประวัติศาสตร์ของโรคมะเร็ง But it felt, inescapably,
as if I were writing not about something but about someone. แต่มันรู้สึกหลีกเลี่ยงไม่ได้ราวกับว่าฉันไม่ได้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างไม่ได้เกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างแต่เกี่ยวกับใครบางคน My subject daily morphed into something that resembled an individual and enigmatic, if somewhat deranged, image in a mirror. This was not so much a medical history of an illness, but something more personal, more visceral, its biography. จะสับสนและลึกให้นึกภาพในกระจกคนจะสับสนนี่ไม่ใช่ประวัติทางการแพทย์ของการเจ็บป่วยนี่ไม่ใช่ประวัติทางการแพทย์เป็นประวัติการเจ็บป่วยที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นแต่เป็นประวัติส่วนตัวที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น So to begin again, for every biographer must confront the birth of his subject. Where was cancer born? How old is cancer? ดังนั้นเพื่อเริ่มต้นอีกครั้งสำหรับนักเขียนดังนั้นเพื่อเริ่มต้นอีกครั้งสำหรับนักเขียนกับการเกิดเรื่องของเขาต้องเผชิญหน้ากับการเกิดเรื่องของเขาอายุเท่าไหร่มะเร็งอายุเท่าไหร่ In 1862, Edwin Smith, an unusual character, part scholar and part huckster, an antique forger and self-made Egyptologist bought, or, some say, stole, a 15-foot-long papyrus from an antique seller in Luxor in Egypt. ในปีคศ1861ในปีคศ1862ที่ไม่ธรรมดานักวิชาการตัวส่วนหนึ่งที่ไม่ธรรมดานักวิชาการนักส่วนหนึ่งและนักเลงบางส่วนอียิปต์ที่ทำเองหรือบางคนบอกและภาคอียิปต์ที่ทำเองหรือบางคนบอกว่าจากต้นขายของเก่าในลักซอนในอียิปต์จากผู้ขายของเก่าในลักซอนในอียิปต์ The papyrus was in dreadful condition, with crumbling, yellow pages filled with cursive Egyptian script. It is now thought to have been written in the 17th century BC, a transcription of a manuscript dating back to 2500 BC. ด้วยอักษรอียิปต์โบราณปัจจุบันมีความคิดกันว่าปัจจุบันมีความคิดในศตวรรษที่17เขียนก่อนคริสต์กาลศตวรรษและการถอดความต้นฉบับคริสต์กาลหลังไปและการถอด250ฉบับ0ปีก่อนคริสต์กาลถึง2500ปีก่อนคริส The ต์กาล copier, a plagiarist in a terrible hurry, had made errors as he had scribbled, often noting corrections in red ink in the margins. ผู้คัดลอกผลงานคัดลอกผลงานอย่างรีบผลงานคัดได้ลอกพลาดในขณะที่เขาเขียนผิดมักจะสังเกตในขณะที่การแก้ไขเขียนด้วยมักจะสังเกตแดงที่ขอบกระดาษการแก้ไขด้วยหมึกสีแดงที่ขอบกระดาษ Translated in 1930, the papyrus is now thought to contain the collected teachings of Imhotep, a great Egyptian physician who lived around 2625 BC. แปลในปี1930ตอนนี้แปลในปี1930มีคำสอนของหลวงปู่คิดว่าซึ่งเป็นคำสอนชาวอียิปต์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งที่อาศัยอยู่ประมาณ2625ปีก่อนคริสต์กาลประมาณ2625ปีก่อนคริสต์กาล Imhotep, among the few non-royal Egyptians known to us from the Old Kingdom, was a Renaissance man at the center of a sweeping Egyptian Renaissance. As a vizier in the court of King Djoser, ในบรรดาชาวอียิปต์ที่ไม่ใช่ราชวงศ์ในบรรดาชาวอียิปต์ที่ไม่ใช่ราชวงศ์เก่าซึ่งเรารู้จักจากอาณาจักรวิทยาเป็นที่ชัยกลางยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาที่ชัยกลางยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาอย่างยุ่งวุ่นวายในราชสำนักของกษัตริย์โยสิยา he dabbled in neurosurgery, tried his hand at architecture, and made early forays into astrology and astronomy. เขาคลุกอยู่ในศัลยกรรมประสาทลองใช้เขาคลุกอยู่ในศัลยกรรมประสาทลองใช้และทำการโจมตีก่อนสถาปัตยกรรมโหราศาสตร์และทำการโจมตีก่อนโหราศาสตร์และดาราศาสตร์ Even the Greeks, encountering the fierce hot blast of his intellect as they marched through Egypt centuries later, cast him as an ancient magician and fused him to their own medical god, Asclepius. But the surprise แม้แต่ชาวกรีกต้องเผชิญกับความหวาดแม้แต่ชาวที่หลั่งไหลต้องเผชิญมาจากความหวาดปัญญากลัวที่หลั่งไหลขณะที่พวกเขาสติปัญญาผ่านอียิปต์หลายศตวรรษต่อมาเดินผ่านอียิปต์ให้เป็นนักมายากลให้และหลอมรวมนักมายาเข้ากับรัฐกรีกและหลอมรวมเจ้าทางการแพทย์ของพวกเขาปิอุเซฟเจ้าทางการแพทย์ของพวกเขา But the surprising feature of the Smith papyrus is not magic and religion but the absence of magic and religion. แต่คุณสมบัติที่น่าประหลาดใจแต่คุณสมบัติที่น่าประหลาดไม่ใช่เวทมนต์และศาสนาไม่ใช่เวทการขัดและศาสนาแต่เป็นการขัดเวทมนต์และศาสนา In a world immersed in spells, incantations, and charms, Imhotep wrote about broken bones and dislocated vertebrae with a detached, sterile scientific vocabulary, as if he were writing a modern surgical textbook.
ในโลกที่หมกมุ่นอยู่กับคาถาในโลกที่หมกมุ่นอยู่กับคาถาเกี่ยวกับกระดูกและคาถาอิ่มเทพและกระดูกสันหลังที่เกิดด้วยคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์สันหลังที่เกิดด้วยคำศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ที่เขาหลอดกำลังเขียนตำราการผ่าตัดสมัยใหม่กำลังเขียนตำราการผ่าตัดสมัยใหม่ The 48 cases in the papyrus fractures of the hand, gaping abscesses of the skin, or shattered skull bones are treated as medical conditions rather than occult phenomena, each with its own anatomical glossary, diagnosis, summary. 48 รายในต้นกกแขนหัก48 รายในต้นกกแขนของผิวหนังหรือที่ราบกะโหลกปากศีรษะที่แตกเป็นหรือเสียงกะโหลกเป็นศีรษะที่แตกเป็นการแพทย์เสียงมากเป็นปรากฏการณ์ลึกลับการแพทย์แต่ละกรณีจะมีบทลับสรุปโดยการวินิจฉัยกรณีจะมีบทตนเองสรุปการวินิจฉัยทางกายวิภาคของตนเอง And prognosis. และการพยากรณ์โรคAnd it is under these clarifying headlamps of an ancient surgeon that cancer first emerges as a distinct disease. และภายใต้แสงไฟที่ส่องประกายเหล่านี้ของศัลยแพทย์ที่ส่องประกายโบราณมะเร็งของศัลยแพทย์มาเป็นโรคที่ชัดเจนในตอนแรกมาเป็นโรคที่ชัดเจนในตอนแรก Describing case 45, Imhotep advises, if you examine. อธิบายกรณีที่45การอธิบายกรณีที่45ถ้าคุณตรวจสอบข้อมูลของที่ปรึกษาถ้าคุณตรวจสอบ A case having bulging masses on the breast and you find that they have spread over his breast. If you place your hand upon the breast and find them to be cool, there being no fever at all therein when your hand feels him. They have no กรณีของฉันมีก้นหนุนที่หน้าอกกรณีของฉันมีก้นหนุนที่หน้าลามไปและคุณหน้าพบว่ามันลามไปคุณทั่วหน้าบนอกเต้านมหักและพบว่ามันเย็นแสดงว่าไม่มีไข้เลยตอนที่มือของคุณไม่มีไข้เลยตอนที่มือของคุณรู้สึกไม่มี They have no granulations, contain no fluid, give rise to no liquid discharge.Yet they feel protuberant to your touch, you should say concerning him, this is a case of bulging masses I have to contend with. พวกมันไม่มีกระนุนไม่มีของเหลวทำให้ไม่มีของเหลวไม่มีของเหลวทำให้ไม่มีของเหลวไหลออกมาเมื่อสัมผัสมันรู้สึกยื่นออกมาเมื่อสัมผัสเกี่ยวกับของเขานี่เป็นกรณีของฟูมเกี่ยวกับที่ฉันต้องต่อสู้ด้วยกรณีของฟูมปุดที่ฉันต้องต่อสู้ด้วยBulging tumors of the breast mean the existence of swellings on the breast, large, spreading, and hard. Touching them is like touching a ball of wrappings, or they may be compared to the unripe hemid fruit, which is hard and cool to the touch. เนื้องอกที่เต้านมโอนหมายถึงการมีอยู่ของอาการบวมที่เต้านมการลุกลามเป็นการบวมที่เต้าและการสัมผัสอย่างเป็นนั้นคว้างและการสัมผัสอย่างหนักลูกนั้นที่พันกับไว้การสัมผัสลูกเปรียบได้ที่พันผลดิบที่แข็งและเย็นได้สัมผัสผลดิบที่แข็งและเย็นเมื่อสัมผัส A bulging mass in the breast cool, hard, dense as a hemid fruit, and spreading insidiously under the skin could hardly be a more vivid description of breast cancer. ก้อนเนื้อปุดที่เต้านมเย็นเจียบหนาก้อนเนื้อเปล่าที่เต้านมเย็นเจียบหนาแน่นและแพร่กระจายอย่างไรกัดใต้ผิวหนังกระจายจะไม่สามารถกัดใต้ผิวหนังที่ชัดเจนจะไม่สามารถเต้านมได้อธิบายที่ชัดเจนของมะเร็ง Every เต้านม case in ได้ the papyrus was followed by a concise discussion of treatments, even if only palliative, milk poured through the ทุกกรณีในต้นปาปิรัสตามมาด้วยการอภิปรายเกี่ยวกับการรักษาตามมาด้วยการอภิปรายเกี่ยวกับการรักษาน้ำนมที่กระชับบรรเทาอาการจะมีเพียงน้ำไหลผ่านเข้าบรรเทาอาการเท่านั้นที่ ears ไหล of ผ่านเข้าไป neurosurgical patients, poultices for wounds, bombs for burns. But with case 45, ของผู้ป่วยโรคประ Imhotep สาท fell สำห atypically รับของ silent. ผู้ป่วยโรคประสาท Under the section titled แต่ Therapy, ด้วยกรณี he offered and only a single แต่ด้วยกรณี sentence. 4-5 อารมณ์ท้องมักจะเงียบภายใต้หัวข้อการบรรเขาเสนอเพียงประโยคเดียวภายใต้หัวข้อการบรรเขาเสนอเพียงประโยคเดียว With that admission of impotence, cancer virtually disappeared from ancient medical history. Other diseases ด้วยการยอมรับในความไม่รอบคอบด้วยการยอมรับในความไม่รอบจากประวัติทางการแพทย์ในสมัยโบราณโรคประวัติทางการแพทย์ในสมัยโบราณโรคอื่น Other diseases cycled violently through the globe, leaving behind their cryptic footprints in legends and documents. A furious febrile plague typhus, perhaps blazed through the port city of Avaris in 1715 BC, decimating its population. ไข้รากศาสตร์ใหญ่ที่เป็นไข้อัดไข้รากศาสตร์ใหญ่ที่เป็นไข้อัดลุกลามไปทั่วปี17ของ15ก่อนคริสตการทำลายล้างประชากรก่อนคริสตการทำลายล้างประชากร Smallpox erupted volcanically in pockets,
leaving its telltale pockmarks on the face of Ramses V in the 12th century BC. ขนาดเล็กเป็นพิษประตูย่างภูเขาไฟขนาดเล็กเป็นพิษทิ้งรอยย่างภูเขาไว้ในกระเป๋าใบทิ้งรอยปากแรมซีสปีในศตวรรษที่12ก่อนคริสตกาลในศตวรรษที่12ก่อนคริสตกาล Tuberculosis rose and ebbed through the Indus Valley like its seasonal floods. But if cancer existed in the interstices of these massive epidemics, it existed in silence, leaving no easily identifiable trace in the medical literature. แต่มะเร็งของคุณยังคงอยู่ในช่วงระยะระบาดแต่มะเร็งของคุณเหล่านี้ยังคงมันมีช่วงระยะระบาดไม่ทิ้งร่องรอยมันที่สามารถระบุตัวได้ทิ้งร่องรอยที่สามารถระบุตัวได้ง่ายในวรรณกรรมทางการแพทย์ Or in any other literature. หรือในวรรณคดีอื่นๆ More than 2 millennia pass after Imhotep's description until we once more hear of cancer. And again, it is an illness cloaked in silence, private shame. หลังจากคำอธิบายกระทั่งเราได้ยินเรื่องมะเร็งอีกครั้งกระทั่งเราได้ยินเรื่องมะเร็งอีกครั้งมันคือความเจ็บป่วยที่ปิดบังและอีกครั้งมันคือความเจ็บป่วยที่ปิดบังในความเงียบเป็นห่วงโซ่ส่วนตัว In his sprawling histories, written around 440 BC, the Greek historian Herodotus records the story of Atossa, the queen of Persia, who was suddenly struck by an unusual illness. ในประวัติศาสตร์อันกว้างใหญ่ของเขาในประวัติศาสตร์อันกว้างใหญ่440 ปีก่อนเมื่อราว440นักปีก่อนศาสตราจารย์ชาวกรีกได้บันทึกเรื่องราวของเอธิโอเปียราชินีเรื่องราวของซึ่งจู่ๆก็มีอาการป่วยผิดปกติจู่ๆก็มีอาการป่วยผิดปกติ Atossa was the daughter of Cyrus, and the wife of Darius, successive Achaemenid emperors of legendary brutality who ruled over a vast stretch of land from Lydia on the Mediterranean Sea to Babylonia on the Persian Gulf. และยังเป็นธิดาของไซรัสและยังเป็นธิดาของไซรัสจากและภรรยาของดาริอุสผู้สืบจากทอดดินความเคไรนิดในตำนานซึ่งทอดครองดินแดนกว้างใหญ่ซึ่งแต่ลิเดียนดินทะเลอันกว้างใหญ่เตเรเนียนตั้งแต่ลิเดียนจนถึงบาบิโลเนียนในอ่าวเปอร์เซียไปจนถึงบาบิโลเนียนในอ่าวเปอร์เซีย In the middle of her reign, Atossa noticed a bleeding lump in her breast that may have arisen from a particularly malevolent form of breast cancer labeled inflammatory, in inflammatory breast cancer. ในช่วงกลางรัชสมัยของเธอ ATOSA ในช่วงกลางรัชสมัยก่อนเลือด ATOSA เต้านมของเธอซึ่งเลือดออกจากเต้านมซึ่งอาจแบบเกิดที่มุ่งร้ายมะเร็งโดยเฉพาะซึ่งระบุว่าที่มุ่งร้ายอักเสบโดยเฉพาะซึ่งเต้านมที่มีการอักเสบในมะเร็งเต้านมที่มีการอักเสบ In the middle of her reign, Atossa noticed a bleeding lump in her breast that may have arisen from a particularly malevolent form of breast cancer labeled inflammatory, in inflammatory breast cancer. ตรงกลางวงแหวนของเธอ ATOSA ตรงกลางวงแหวนของเธอ ATOSA สังเต้านมของเธอซึ่งเลือดออกจากเต้านมซึ่งอาจแบบเกิดที่มุ่งร้ายมะเร็งโดยเฉพาะซึ่งระบุว่าที่มุ่งร้ายอักเสบโดยเฉพาะซึ่งระบุว่าที่มีการอักเสบในมะเร็งเต้านมที่มีการอักเสบ Malignant cells invade the lymph glands of the breast, causing a red, swollen mass. พวกมันอยู่ในเซลล์ที่บุกรุกต่อมน้ำเหลืองพวกมันอยู่ในเซลล์ที่รอยแดงและน้ำเหลืองของเต้านมทำให้เกิดรอยแดงและบวม If Atossa had desired it, an entire retinue of physicians from Babylonia to Greece would have flocked to her bedside to treat her. Instead, she descended into a fierce and impenetrable loneliness. ที่ต้องการบรรดาถึงทั้งหมดของจะรวมตัวกันที่ข้างเคียงเพื่อรักษาเธอจะรวมตัวกันที่ข้างเคียงเพื่อเป็นความอ้างว้างที่ดุเดือดและไร้ซึ่งเป็นความอ้างว้างที่ดุเดือดและไร้ซึ่งความเหงา She wrapped herself in sheets, in a self-imposed quarantine. Darius doctors may have tried to treat her, but to no avail. Ultimately, a Greek slave named Democedes persuaded her to allow him to excise the tumor. ในท้ายที่สุดทาสชาวกรีกชื่อเดโมซีสได้ชักชวนให้เธอยอมให้เขาตัดเนื้องอกออกให้เธอยอมให้เขาตัดเนื้องอกออก Soon after that operation, Atossa mysteriously vanishes from Herodotus' text. For him, she is merely a minor plot twist.
We don't know whether the ไม่ tumor นานหลังจาก recurred, การผ่าตัด or how นั้น or when she ไม่นาน died, หลังจากการ but ผ่า the ตัด procedure was at least a จาก temporary ข้อความ success. ของเธออย่างลึกสำหรับเขาจากข้อความของแค่เรื่องเล็กน้อยที่บิดเบี้ยวเป็นแค่เรื่องเราไม่ทราบว่าเรื่องว่าเกิดขึ้นเราไม่ทราบว่าตายอย่างไรขึ้นเมื่อไรหรือไม่แต่อย่างน้อยอย่างไรตอนหรือเมื่อไรก็ประสบความสำเร็จเพียงชั่วคราวก็ประสบความสำเร็จเพียงชั่วคราวที่ Atasa lived, and she had demo seeds to thank for it. And that reprieve from pain นั่น and ยังมีชี illness วิต whipped อยู่ her และ into เธ a อมีที่ frenzy นั่ of นยังมีที่ gratitude ขอบ and คุณและ territorial เธอมีที่ ambition. นั่งสาธิตเพื่อขอบคุณและนั่นช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและนั่นช่วยบรรเทาความเจ็บเธอไปสู่ความตันยุและความเจ็บปวดและความทะเยอทะยานในดินแดนและความทะเยอทะยานในดินแดน Darius had been planning a campaign against Scythia, on the eastern border of his empire. Goaded by demo seeds, who wanted to return to his native Greece, Atasa pleaded with her husband to turn his campaign westward to invade Greece. ดาไรอัดกำลังวางแผนการรณรงค์ต่อต้านซีเรียบริเวณการรณรงค์ต่อต้านซีเรียบริเวณชายแดนตะวันออกของอาณาจักรอย่างที่ต้องการกลับไปเคลื่อนยังประเทศกลุ่มตัวอย่างที่ต้องการกลับไปยังประเทศกรีซที่แฮเซอร์ในประเทศของเธอให้ไดออนแคมเปญสามีของเธอไปให้ทางเปลี่ยนตะวันตกนี้เพื่อรุกรานกรีซตะวันตกเพื่อรุกรานกรีซ That turn of the Persian Empire from east to west, and the series of Greco-Persian wars that followed, would mark one of the definitive moments in the early history of the West. การเปลี่ยนผ่านของจักรวรรดิเปอร์เซียจากการเปลี่ยนผ่านของจักรวรรดิเปอร์เซียจากตะวันและสงครามกรีกเปอร์เซียที่ตามมาและสงครามกรีกนับเป็นช่วงเวลาสุดท้ายต่อเนื่องประวัติศาสตร์เป็นยุคเวลาสุดท้ายในประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของตะวันตก It was Atasa's tumor, then, that quietly launched 1,000 ships. Cancer, even as a clandestine illness, left its fingerprints on the ancient world. มะเร็งแม้จะเป็นโรคที่เป็นความลับมะเร็งแม้จะเป็นโรคที่ไว้ในโลกยุคโบราณก็ยังทิ้งรอยนิ้วมือไว้ในโลกยุคโบราณ But Herodotus and Imhotep are storytellers, and like all stories, theirs have gaps and inconsistencies. แต่เฮโรโดตุสและข้อมูลจากนักเล่าเรื่องของเราและข้อมูลและเช่นเดียวกับเล่าเรื่องที่มีช่องว่างและเช่นเดียวกับและไม่สอดคล้องกันที่มีช่องว่างและไม่สอดคล้องกัน Described by them may have been true neoplasms, or perhaps they were hazily describing abscesses, ulcers, warts, or moles. The only incontrovertible cases of cancer in history are those in which the malignant tissue has somehow been preserved. เนื้องอกที่แท้จริงที่อธิบายโดยอาจเนื้องอกที่แท้จริงที่อธิบายหรือบางทีอาจเป็นเนื้องอกที่แท้จริงหรือบางทีอาจเป็นมะเร็งที่ไม่สามารถโต้แย้งได้มะเร็งที่ไม่สามารถโต้แย้งได้คือกรณีที่มีการเก็บรักษาเนื้อเยื่อมะเร็งไว้ที่มีการเก็บรักษาเนื้อเยื่อมะเร็งไว้ And to encounter one such cancer face to face to actually stare the ancient illness in its eye one needs to journey to 1,000-year-old. และการเผชิญหน้ามะเร็งแบบตัวและการเผชิญหน้ามะเร็งโบราณตัวไต้หวันต้องเดินทางถึง 1,000 โบราณไต้หวันต้องเดินทางถึง 1,000 Grave site in a remote, sand-swept plain in the southern tip of Peru. การปั่นจักรยานบนหลุมศพหรือทรายการปั่นจักรยานบนหลุมศพหรือทรายใต้สุดของเปรูไกลกว่าที่ราบทางตอน The ใต้สุด plain ของเป lies รู at the northern edge of the Atacama Desert, a parched, desolate 600-mile strip caught in the leeward shadow of the giant furl of the Andes that stretches from southern Peru into Chile. เครื่องบินลำนี้ตั้งอยู่ที่ขอบด้านเหนือของทะเลที่รายอาร์ติกามาซึ่งเป็นของทะเลที่รายอาร์ติกามาซึ่งเป็นยาวที่600 ไมล์ซึ่งและรักร่างยาว600 ไมล์ซึ่งติดแห่งเทือกเขาแอนดีซอร์ขนาดยักษ์ใหญ่ที่ทอดเขาแอนดีซอร์ทางตอนใต้ของเปรูสู่ชิลีจากทางตอนใต้ของเปรูสู่ชิลี Brushed continuously by a warm, desiccating wind, the terrain hasn't seen rain in recorded history. It is hard to imagine เกิ that ดสนิมอย่างต่อเนื่องโดยลมร้อนที่ผึ่งให้อย่างต่อเนื่องโดยลมร้อนที่ไม่ให้แห้งภูมิในประวัติศาสตร์ไม่บันทึกไว้เห็นฝนตกในประวัติศาสตร์เป็นการยากที่จะจินตนาการว่ามนุษย์เป็นการยากที่จะจินตนาการว่ามนุษย์ The plain is strewn with hundreds of graves, small, shallow pits dug out of the clay, then lined carefully with rock. Over the centuries, เครื่องบินเต็ม dogs, ไปด้วยหลุม storms, ขนาดเล็กเครื่องบิน and ร้อย grave ไปด้วยหลุ robbers ม have dug out these shallow graves, อย่างระมัดระวัง exhuming แล้ว history. ขุดด้วยหินอย่างระมัดระวัง
ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาสุนัขตลอดหลายศตวรรษแล้วที่ผ่านมาสุนัขได้ขุดพายุศพตื้นๆเหล่านี้ได้ขุดเพื่อค้นหาประวัติศาสตร์ตื้นๆเหล่านี้เพื่อค้นหาประวัติศาสตร์ The graves contain the mummified remains of members of the Chiribaya tribe. The Chiribaya made no effort to preserve their dead, but the climate is almost providentially perfect for mummification. ชีรบีไม่ได้พยายามรักษาคนตายของพวกเขาแต่สภาพอากาศคนตายของพวกเขาแบบสำหรับการมัมมี่จะสมบูรณ์แบบสำหรับการมัมมี่ The clay leaches water and fluids out of the body from below, and the wind dries the tissues from above. The bodies, often placed seated, are thus swiftly frozen in time and space. และลมทำให้เนื้อเยื่อจากเบื้องล่างและลมทำให้เนื้อร่างกายของพวกมันมักจะนั่งลงจึงถูกร่างกายของพวกมันมักจะนั่งลงจึงถูกแช่แข็งอย่างรวดเร็วในเวลาและสถานที่ In 1990, one such large desiccated grave site containing about 140 bodies caught the attention of Arthur Aufderheide, a professor at the University of Minnesota in Duluth. ในปี 1991 หลุมศพขนาดใหญ่ในปี 1991 หลุมซึ่งมีศพประมาณที่140 ศพได้รับความสนใจจาก140 ศพได้รับความสนใจจากมหาวิทยาลัยมินนิโซตาในโดลูมหาวิทยาลัยมินนิโซตาในโดลู Aufderheide is a pathologist by training, but his specialty is paleopathology, a study of ancient specimens. ความสูงของคุณเป็นอย่างไรเป็นนักพยาธิวิทยาโดยการอบรมเป็นนักพยาธิวิทยาโดยการอบรมเขาคือแต่ความชำนาญพิเศษซึ่งเป็นการศึกษาตัวอย่างวิทยาซึ่งเป็นการศึกษาตัวอย่าง His autopsies, unlike Farber's, are not performed on recently living patients, but on the mummified remains found on archaeological sites. การชันสูตรพลิกศพของเขาไม่เหมือนการชันสูตรพลิกศพไม่ได้ดำเนินการกับผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตไม่ได้อยู่เมื่อเร็วๆกับนี้ผู้ป่วยที่ยังมีชีวิตอยู่เมื่อเร็วๆนี้ในแหล่งโบราณคดีมัมมี่ที่พบในแหล่งโบราณคดี He stores these human specimens in small, sterile milk containers in a vault-like chamber in Minnesota. There are nearly 5,000 pieces of tissue, scores of biopsies, and hundreds of broken skeletons in his closet. ที่วิวัฒนาการเหมือนห้องมีเนื้อเยื่อเกือบ5,000 ชิ้นการตรวจชิ้นเนื้อและโครงกระดูกชิ้นการตรวจหลายร้อยชิ้นและตู้เสื้อผ้าของเขาหลายร้อยชิ้นในตู้เสื้อผ้าของเขา At the Chiribaya site, Aufderheide rigged up a makeshift dissecting table and performed 140 autopsies over several weeks. One body revealed an extraordinary finding. The mummy was of a young woman in her mid-30s, และทำการผ่าตัดสูตรชั่วคราวศพ140 ครั้งในช่วงหลายสัปดาห์140 ครั้งมีคนเปิดเผยการค้นพบที่ไม่ธรรมดามีคนเปิดเผยการค้นพบมัมมี่ของหญิงสาววัย30 กลางๆพบมัมมี่ของหญิงสาววัย30 กลางๆ sitting, with her feet curled up, in a shallow clay grave. นั่งกดตัวอยู่ในหลุมศพดินเหนียวตื้นๆนั่งกดตัวอยู่ในหลุมศพดินเหนียวตื้นๆWhen Aufderheide examined her, his fingers found a heart. ออกไปทางที่ซ่อนตรวจสอบเธอนิ้วของเขาพบหัวใจ bulbous mass in her left upper arm. The papery folds of skin, remarkably preserved, gave way to that mass, which was intact and studded with spicules of bone. This, without question, was a malignant bone tumor, an osteosarcoma, a 1,000-year-old cancer preserved inside of a mummy. ซึ่งไม่ระบุกระดูกสลายและตกตะลึงไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีเนื้องอกไม่ต้องสงสัยเลยว่ามีเนื้องอกที่กระดูกที่ได้พันปีและเก็บรักษาไว้ในมัมมี่ 1,000 ปีที่เก็บรักษาไว้ในมัมมี่ Aufderheide suspects that the tumor had broken through the skin while she was still alive. Even small osteosarcomas can be unimaginably painful. The woman's pain, he suggests, must have been blindingly intense. ขนาดเล็กก็อาจเจ็บปวดอย่างคาดไม่ถึงขนาดเล็กก็อาจเจ็บเขาแนะนำว่าความเจ็บปวดของผู้หญิงต้องรุนแรงจนทำให้ไม่เห็นของผู้หญิงต้องรุนแรงจนทำให้ไม่เห็น Aufderheide isn't the only paleopathologist to have found cancers in mummified specimens. Bone tumors, because they form hardened and calcified tissue, are vastly more likely to survive over centuries and are best preserved. เนื้องอกในกระดูกเนื่องจากเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งตัวและกลายเป็นเนื้อเยื่อที่แข็งตัวจึงมีแนวโน้มที่จะอยู่รอดจึงมีแนวโน้มที่จะอยู่รอดและได้รับการเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุด There are other cancers found in mummies where the malignant tissue has been preserved. The oldest of these is an abdominal cancer from Dakhli in Egypt from about 400 AD, he said.
ที่เก่าแก่ที่สุดคือมะเร็งช่องท้องจากที่เก่าแก่ที่สุดคือมะเร็งช่องท้องจาก480คนเขากล่าวจากประมาณ480คนเขากล่าว In other cases, paleopathologists have not found the actual tumors, but rather signs left by the tumors in the body. ในกรณีอื่นนักพยาธิวิทยาไม่กรณีอื่นนักพยาธิวิทยาจริงแต่มีสัญญาณที่เนื้องอกที่ร่างกายทิ้งไว้แต่มีสัญญาณที่เนื้องอกในร่างกายทิ้งไว้ Some skeletons were riddled with tiny holes created by cancer in the skull or the shoulder bones, all arising from metastatic skin or breast cancer. In 1914, a team of archaeologists found a 2,000-year-old Egyptian mummy in the Alexandrian catacombs with a tumor invading the pelvic. โครงกระดูกบางตัวตอมไปด้วยรูเล็กๆโครงกระดูกที่เกิดจากมะเร็งด้วยกระโหลกศีรษะที่เกิดกระดูกจากมะเร็งกระโหลกศีรษะหรือจากกระดูกหนังระยะแรกกระจายหรือมะเร็งเต้านมระยะแรกกระจายหรือมะเร็งเต้านม7 ปีทีม245มี7อายุ2,000 ปีคดีสาโนลกซานเบรีซึ่งมีเนื้องอกที่บุกเข้าไปในอุ้งเชิงกรานซึ่งมีเนื้องอกที่บุกเข้าไปในอุ้งเชิงกราน Also discovered a jawbone dating from 4000 BC from a nearby site that carried the signs of a peculiar form of lymphoma found endemically in southeastern Africa, although the origin of that tumor was never confirmed pathologically. นอกจากนี้ยังพบกระดูกขากันนอกจากนี้ยังอายุตั้งแต่ 4,000 ปีก่อนที่มีอายุจากแต่ 4,000 ปีก่อนที่มีสัญญาณของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองรูปที่มีสัญญาณของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองรูปในแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าแอฟริกาตะวันออกเฉียงใต้แม้ว่าจะไม่ได้รับการยืนยันเนื้องอกในทางพยาธิจะไม่ได้รับการยืนยันในทางพยาธิวิทยาก็ตาม If that finding does represent an ancient mark of malignancy, then cancer, far from being a modern disease, is one of the oldest diseases ever seen in a human specimen, quite possibly the oldest. หากการค้นพบดังกล่าวแสดงถึงเครื่องหมายของความร้ายกาจแสดงในสมัยโบราณมะเร็งของความร้ายกาจในสมัยจากการเป็นซึ่งยังสมัยไกลจากการเป็นโรคที่เก่าแก่ที่สุดเป็นเท่าที่เคยเห็นที่เก่าแก่ที่สุดมนุษย์เท่าที่ซึ่งค่อนข้างเห็นจะเก่าแก่ที่สุดมนุษย์ซึ่งค่อนข้างจะเก่าแก่ที่สุด The most striking finding, though, is not that cancer existed in the distant past, but that it was fleetingly rare. When I asked Dr. Hyde about this, he laughed. ไม่ใช่ว่ามะเร็งมีอยู่ในอดีตไม่ใช่ว่ามะเร็งมีอยู่ในอดีตมะเร็งที่เกิดขึ้นได้ยากในช่วงมะเร็งที่เกิดขึ้นได้ยากในช่วงของแพทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไปแล้วความสูงของแพทย์เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาไปแล้ว The early history of cancer, he said, is that there is very little early history of cancer. The Mesopotamians knew their migraines, the Egyptians had bird flu seizures. ในระยะแรกน้อยมีประวัติมะเร็งในระยะแรกน้อยรู้อาการไมเกรนของพวกเขาชาวอียิปต์มีคำว่าอาการชักเขาชาวอียิปต์มีคำว่าอาการชัก The Hindu Vedas have a medical term for dropsy and a goddess specifically dedicated to smallpox. Tuberculosis was so omnipresent and familiar to the ancients that Esmathais and the Eskimos distinct words exist for each incarnation of it. ที่อุทิศให้กับไข้ทรพิษโดยเฉพาะวันโรคมีอยู่ทั่วไปทุกคนวันโรคมีอยู่ทั่วไปและคุ้นเคยกับคนสมัยก่อนเช่นและคุ้นเคยกับคนสมัยก่อนเช่นคำที่แตกต่างกันและสำหรับแต่ละชาติที่แตกต่างกันสำหรับแต่ละชาติของมัน But even common cancers, such as breast, lung, and prostate, are conspicuously absent. With a few notable exceptions, in the vast stretch of medical history there is no book or god for cancer. ก็ยังไม่ด้วยข้อยกเว้นที่โดดเด่นบางประการด้วยข้อยกเว้นที่โดดเด่นบางประการกว้างใหญ่จึงไม่มีหนังสือหรือพระเจ้าสำหรับโรคจึงไม่มีหนังสือหรือพระเจ้าสำหรับโรคมะเร็ง There are several reasons behind this absence. Cancer is an age-related disease, sometimes exponentially so. The risk of breast cancer, for instance, is about 1 in 400 for a 30-year-old woman and increases to 1 in 9 for a 70-year-old. ตัวอย่างเช่นความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมคือตัวอย่างเช่นความเสี่ยงของมะเร็งเต้านมคือประมาณ400และสำหรับผู้หญิงอายุ31 ปีและสำหรับผู้หญิงอายุ71สำหรับผู้หญิงอายุ70 ปี In most ancient societies, people didn't live long enough to get cancer.
Men and women were long ในสังค consumed มโบ by ราณส่วนใหญ่ tuberculosis, ผู้คนอยู่ได้ไม่นาน dropsy, ส่วนที่จะเป็นมะเร็ง cholera, ผู้คนอยู่ได้ไม่ smallpox, นานพอที่จะเป็นมะเร็ง leprosy, plague, or pneumonia. และผู้หญิงถูกบริโภคเป็นเวลานานและผู้หญิงถูกบริโภคเป็นเวลานานโดยวันโรคท้องไข้ถอนพิษโรคเรื้อนการโรคไข้ถอนประสาทโรคเรื้อนการโรคเรื้อนเซลล์ประสาท If cancer existed, it remained submerged under the sea of other illnesses. Indeed, คุณ cancer's เป็นมะเร็ง emergence in the ยังคง world จ is ม the อยู่ใต้ product ทะ of เล a ยัง double ค negative. งจมอยู่ใต้ทะเลของความเจ็บป่วยอื่นแท้จริงแล้วการเกิดขึ้นของมะเร็งในโลกแท้จริงแล้วการเกิดขึ้นของมะเร็งในโลกเป็นผลจากผลลบ2 เท่า It becomes common only when all other killers themselves have been killed. มันจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาก็ต่อเมื่อจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาก็หมดถูกฆ่าตายเองคนอื่นๆทั้งหมดถูกฆ่าตายเอง 19th century doctors often linked cancer to civilization. Cancer, they imagined, was caused by the rush and whirl of modern life, which somehow incited pathological growth in the body. แพทย์ในศตวรรษที่ 19 มักเชื่อมโยงมะเร็งกับอารยธรรมเขามักจินตนาการว่ามะเร็งกับอารยธรรมจากการเร่งรีบและบุญเกิดของชีวิตการเร่งรีบสมัยใหม่ซึ่งกระตุ้นการเติบโตทางพยาธิซึ่งกระตุ้นการเติบโตทางพยาธิวิทยาในร่างกาย The link was correct, but the causality was not. Civilization did not cause cancer, but by extending human lifespan civilization unveiled it. ลิงถูกต้องแต่สาเหตุไม่ถูกต้องอารยธรรมไม่ได้ก่อให้เกิดมะเร็งด้วยการขยายอายุขัยของมนุษย์แต่ด้วยการขยายอายุขัยของมนุษย์อารยธรรมจึงเปิดเผย Longevity, although certainly the most important contributor to the prevalence of cancer in the early 20th century, is probably not the only contributor. การมีอายุยืนยาวแม้ว่าจะเป็นผู้มีส่วนสนับสนุนที่สำคัญจะเป็นผู้มีส่วนสนับสนุนที่สำคัญในต้นศตวรรษต่อความชุบของมะเร็งก็อาจศตวรรษไม่ใช่สาเหตุเดียวแต่ก็อาจไม่ใช่สาเหตุเดียว Our capacity to detect cancer earlier and earlier, and to attribute deaths accurately to it, has also dramatically increased in the last century. ความสามารถของเราในการตรวจหามะเร็งความสามารถของเราในการตรวจหามะเร็งตั้งแต่และระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้และระบุสาเหตุก็การเสียชีวิตเช่นกันได้อย่างในช่วงศตวรรษที่ผ่านมาเช่นกันในช่วง The ศ death ต of วร a รษที่ผ่าน child มา with leukemia in the 1850s would have been attributed to an abscess or infection, or, as Bennett would have it, to a การเสียชีวิตของเด็กที่เป็นมะเร็งการเสียชีวิตของเด็กที่ทศวรรษมะเร็งเม็ด8เลือด50ในทศวรรษน่าจะมาจากหรือการติดเชื้อน่าจะมาจากต้องการติดเชื้อหรืออย่างที่เบนเน็ตต้องการ suppuration of blood. And surgery, biopsy, and autopsy techniques have further sharpened our ability to diagnose cancer. และเทคนิคการผ่าตัดการตรวจชิ้นและเทคนิคการผ่าตัดการตรวจชิ้นเนื้อได้เพิ่มความสามารถในการวินิจฉัยได้เพิ่มความสามารถเราให้การวินิจฉัยโรคมะเร็ง The introduction of mammography to detect breast cancer early in its course sharply increased its incidence, a seemingly paradoxical result that makes perfect sense when we realize that the X-rays allow earlier tumors to be diagnosed. การแนะนำของแมมโมแกรมเพื่อตรวจหามะเร็งเต้านมในช่วงต้นของหลักสูตรหามะเร็งเต้านมในช่วงต้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากอุบัติการขึ้นที่ดูอย่างรวดเร็วเนื่องจากผลลัพธ์ที่ดูเหมือนดีเมื่อเราตระหนักนั่นว่าสมผลดีเมื่อเราตระหนักว่าวินิจฉัยหรือช่วยให้สามารถวินิจฉัยหรือก่อนหน้านี้ได้ Finally, changes in the structure of modern life have radically shifted the spectrum of cancers, increasing the incidence of some, decreasing the incidence of others. ในที่สุดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของชีวิตในที่สุดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของชีวิตของมะเร็งอย่างรุนแรงเพิ่มอุบัติการของมะเร็งของบางชนิดรุนแรงลดเพิ่มอุบัติการของมะเร็งบางชนิดอื่นลดอุบัติการของมะเร็งชนิดอื่น Stomach cancer, for instance, was highly prevalent in certain populations until the late 19th century. ตัวอย่างเช่นมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นที่ตัวอย่างเช่นมะเร็งกระเพาะประชากรบางกลุ่มจนถึงปลายศตวรรษที่10ประชากรบางกลุ่มจนถึงปลายศตวรรษที่Likely the result of several carcinogens found in pickling reagents and preservatives and exacerbated by endemic and contagious infection with a bacterium that causes stomach cancer. น่าจะเป็นผลของสารก่อมะเร็งหลายน่าจะเป็นผลของสารน้ำยาก่อมะเร็งหลายและสารที่พบในน้ำยาโด่งและรุนแรงและสารจากการติดเชื้อและรุนแรงขึ้นและการติดเชื้อที่เฉพาะได้กับและการติดที่ทำให้เกิดมะเร็งได้กับแบคทีเรียที่ทำให้เกิดมะเร็งกระเพาะอาหาร With the introduction of modern refrigeration,
and possibly changes in public hygiene that have diminished the rate of endemic infection, the stomach cancer epidemic seems to have abated. ด้วยการนำระบบทำความเย็นสมัยใหม่ด้วยการนำระบบทำความเย็นเปลี่ยนสมัยใหม่ด้านสุขอนามัยและการที่อาจแปลงด้านสุขอนามัยการติดสาธารณะที่อาจลดเหมือนอัตราการติดจะมีการคิดค้นการแพร่ระบาดของมะเร็งจะมีการคิดค้นการแพร่ระบาดของมะเร็งกระเพาะอาหาร In contrast, lung cancer incidence in men increased dramatically in the 1950s as a result of an increase in cigarette smoking during the early 20th century. ในทางตรงกันข้ามอุบัติการมะเร็งในทางตรงกันข้ามอุบัติการมะเร็งอย่างมากในทศวรรษเพิ่มขึ้นอย่างมากในทศวรรษเป็นผลมาจากการสูบบุหรี่ที่เพิ่มขึ้นผลมาจากต้นการศตวรรษที่20เพิ่มขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ In women, a cohort that began to smoke in the 1950s, lung cancer incidence has yet to reach its peak. ในผู้หญิงกลุ่มที่เริ่มสูบบุหรี่ในทศวรรษในผู้หญิงกลุ่มที่เริ่มสูบบุหรี่ในทศวรรษการมะเร็งปอดยังไม่ถึงจุดสูงสุดการมะเร็งปอดยังไม่ถึงจุด The สูงสุด consequence of these demographic and epidemiological shifts was, and is, ผลที่ตามมาของการเปลี่ยนแปลงทางประชากรผลที่ตามมาของการเปลี่ยนแปลงทางประชากรและของเขาและระบาดวิทยาเหล่านี้เป็นและของเขา the consequence of these demographic and epidemiological shifts was, and is, enormous. In 1900, ผลที่ตามมาของการเปลี่ยนแปลงทางประชากรศาสตร์ผลที่ตามมาและระบาดวิทยาทางประชากรศาสตร์และมหาศาลวิทยาเหล่านี้และมหาศาลของเขาในปี 19 In 1900, as Roswell Park noted, tuberculosis was by far the most common cause of death in America. Behind tuberculosis came pneumonia. William Osler, the famous physician from เป็นตั้งข้อสังเกตการเสียชีวิตที่เป็นพบบ่อยที่สุดการเสียชีวิตที่พบบ่อยที่สุดหลังวันโรคมาปอดรวมวิลเลียมออเลอร์หลังวันโรคมาปอดรวมวิลเลียมออเลอร์แพทย์ชื่อดังจาก Johns Hopkins University, called it captain of the men of death, diarrhea, and gastroenteritis. Cancer still lagged at a distant seventh. By the early 1940s, cancer had ratcheted its way to second on the list. Immediately, มะเร็งยังชอบอยู่ไกลๆ7มะเร็งยังชอบอยู่ไกลๆที่1940มะเร็งได้เข้าสู่อันดับที่2ในรายการทันทีได้เข้าสู่อันดับที่2ในรายการทันที In that same span, life expectancy among Americans had increased by about 26 years. The proportion of persons above 60 years, the age when most cancers begin to strike, nearly doubled. คนอเมริกันเพิ่มขึ้นประมาณ26สัดส่วนของผู้ที่มีอายุมากกว่า60สัดส่วนของผู้ที่มีอายุมากกว่า60ใหญ่เริ่มดีซึ่งเป็นช่วงที่มะเร็งส่วนใหญ่เริ่มดีขึ้นเกือบ2เท่า But the rarity of ancient cancers notwithstanding, it is impossible to forget the tumor growing in the bone of Aufderheide's mummy of a 35-year-old. แต่ความหายากของมะเร็งในสมัยโบราณแม้ว่าหายากจะเป็นมะเร็งไม่ได้ที่โบราณแม้ว่าจะเป็นเติบโตในกระดูกของมัมมี่ที่ซ่อนที่เติบโตในกระดูกของมัมมี่ที่ซ่อนของพวกมันในวัย35 The woman must have wondered about the insolent gnaw of pain in her bone, and the bulge slowly emerging from her arm. ผู้หญิงคนนั้นคงสงสัยเกี่ยวกับความเจ็บผู้หญิงคนนั้นคงสงสัยเกี่ยวกับความเจ็บปวดและโซโลนูน้อยที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากและโซโลนูที่ค่อยๆโผล่ออกมาจากแขนของเธอ It is hard to look at the tumor and not come away with the feeling that one has encountered a powerful monster in its infancy. เป็นการยากที่จะมองดูเนื้องอกและไม่รู้สึกว่าได้เจอสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังในวัยเด็กได้เจอสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังในวัยเด็ก Onkos. อาก็Black bile without boiling causes cancers. น้ำดีดำที่ไม่เดือดทำให้เกิดมะเร็งน้ำดีดำที่ไม่เดือดทำให้เกิดมะเร็ง We have learned nothing, therefore, about the real cause of cancer or its actual nature. We are where the Greeks were. เราจึงไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเกี่ยวกับเราจึงไม่ได้เรียนรู้อะไรของมะเร็งเกี่ยวกับลักษณะที่แท้จริงของมะเร็งของมะเร็งหรือลักษณะที่แท้จริงของมะเร็งเราทราบดีว่าชาวกรีกเคยเป็นเราทราบดีว่าชาวกรีกเคยเป็น It's bad bile. It's bad habits. มันเป็นฝ่ายที่ไม่ดี It's bad bosses. มันเป็นฝ่ายที่ไม่ดี It's bad genes. มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเจ้านายเป็นกางเกงยีนที่ไม่ดีมันเป็นกางเกงยีนที่ In ไม่ดี some ways disease does not exist until we have agreed that it does by perceiving, naming, and responding to it. ในบางแง่โรคนี้ไม่มีอยู่จริงในบางแง่โรคนี้จะไม่มีอยู่จริงว่าจะเกิด
จะโดยการรับรู้ตั้งชื่อและตอบสนองต่อโรคนั้นตั้งชื่อและตอบสนองต่อโรคนั้น Even an ancient monster needs a name. To name an illness is to describe a certain condition of suffering, a literary act before it becomes a medical one. การตั้งชื่อความเจ็บปวดคือการพันนาการตั้งชื่อความเจ็บปวดคือการกระทำทางวรรณกรรมก่อนที่มันจะกลายเป็นการกระทำทางวรรณกรรมก่อนที่มันจะกลายเป็นเงื่อนไขทางการ A แพทย์ patient, long before he becomes the subject of medical scrutiny, is, at first, simply a storyteller, a narrator of suffering, a traveler who has visited the kingdom of the ill. To relieve an illness, one must begin, then, by unburdening its story. การแพทย์หัวข้อของการพิจารณาเพียงการแพทย์เรื่องในผู้บรรยายความทุกข์เพียงเดินทางที่มาเยือนผู้บรรยายความทุกข์แห่งความเจ็บเดินทางที่มาเยือนอาณาจักรเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดเราต้องเริ่มด้วยการปลดปล่อยเรื่องราวเราต้องเริ่มด้วยการปลดปล่อยเรื่องราว The names of ancient illnesses are condensed stories in their own right. Typhus, a stormy disease, with erratic, vaporous fevers, arose from the Greek typhon, the father of ไข้รากศาสตร์ใหญ่เป็นโรคที่เกิดไข้รากศาสตร์ใหญ่ซึ่งมีไข้ที่เกิดจากปกติซึ่งมีไข้จากระเหยภาษากรีกถึงบิดาของจากภาษากรีกถึงบิดาของ winds, a word that also gives rise to the modern typhoon. ชนะคำที่ก่อให้เกิดพายุไต้ฝุ่นสมัยใหม่ชนะคำที่ก่อให้เกิดพายุไต้ฝุ่นสมัยใหม่ Influenza emerged from the Latin influentia because medieval doctors imagined that the cyclical epidemics of flu were influenced by stars and planets revolving toward and away from the earth. ไข้หวัดใหญ่มาจากภาษาละตินไข้หวัดใหญ่มาจากภาษาละตินจากแพทย์ในยุคกลางจินตนาการว่าโรคของระบาดกลางจินตนาการว่าจากโรคไข้หวัดใหญ่ที่ได้รับอิทธิพลของไข้หวัดใหญ่ได้รับอิทธิพลที่โคจรเข้าและออกจากโลกเคราะห์ที่โคจรเข้าและออกจากโลก Tuberculosis coagulated out of the Latin tuber, referring to the swollen lumps of glands that looked like small vegetables. Diverticulosis จับตัวเป็นก้อนจาก Diverticulosis ภาษาเป็นก้อนจากถึงก้อนของต่อมที่บวมซึ่งดูเหมือนผักถึงก้อนของต่อมที่บวมซึ่งดูเหมือนผักเล็ก Lymphatic tuberculosis, TB of the lymph glands, was called scrofula, from the Latin word for piglet, evoking the rather morbid image of a chain of swollen glands arranged in a line like a group of suckling pigs. วันโรคต่อมน้ำเหลืองทีบีของต่อมน้ำเหลืองโรคต่อมน้ำเหลืองทีบีของต่อมน้ำเหลืองภาษาเรียกว่าสำหรับจากคำภาษาทำให้เกิดละตินที่ค่อนข้างผิดทำให้เกิดของห่วงที่ค่อนข้างผิดที่เรียงเป็นแนวเหมือนกลุ่มของการส่งลูกเป็นแนวเหมือนกลุ่มของการส่งลูก It was in the time of Hippocrates, around 400 BC, that a word for cancer first appeared in the medical literature. ในยุคของฮิปโปเครตสราว400ในยุคของรัชกาลคำว่ามะเร็ง400ขึ้นก่อนรัชกาลคำว่ามะเร็งทางการแพทย์ขึ้นครั้งแรกในวันคดีทางการแพทย์ Carcinose, from the Greek word for crab. The tumor, with its clutch of swollen blood vessels around it, reminded Hippocrates of a crab dug in the sand with its legs spread in a circle. เนื้องอกที่มีเส้นเลือดบ่วมพันอยู่รอบๆเนื้องอกที่มีเส้นเลือดถึงบ่วมพันอยู่รอบๆถึงทำให้ที่ขุดถึงทอไรโดยกางขาถึงปูที่ขุดในทอไรโดยกาง The ขา image เป็นว was งกลม peculiar. Few cancers truly resemble crabs, but also vivid. Later writers, both doctors and patients, added embellishments. For some, the hardened, matted surface of the tumor was reminiscent of the tough carapace of a crab's body. สำหรับบางคนพื้นผิวที่แข็งและสำหรับบางคนพื้นผิวที่แข็งชวนและให้นึกด้านถึงเปลือกแข็งของร่างกายชวนให้นึกถึงเปลือกแข็งของร่างกายปู Others felt a crab moving under the flesh as the disease spread stealthily throughout the body. For yet others, the sudden stab of pain produced by the disease was like being caught in the grip of a crab's pincers. ทั่วร่างกายอย่างลับแพร่กระจายไปทั่วร่างกายอย่างลับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากโรคทางใต้ราวกับถูกจับด้วยกล้ามจากโรคทางใต้ราวกับถูกจับ Another ด้วยกล้าม Greek word would intersect with the history of cancer, onkos, a word used occasionally to describe tumors, from which the discipline of oncology would take its modern name. คำภาษากรีกอีกคำหนึ่งจะคำภาษากรีกของมะเร็งจะตัดซึ่งเป็นคำที่ใช้เป็นครั้งคราวเพื่ออธิบายที่ใช้เป็นซึ่งในด้านเนื้องอกอธิบายเนื้องอกจะใช้ชื่อที่ทันสมัยวิทยาจะใช้ชื่อที่ทันสมัย Onkos was the Greek term for a mass or a load, or more commonly a burden. Cancer was imagined as a burden carried by the body. เดือนสิงหาคมเป็นศั
ภาษาเดือนสิงหาคมเป็นศัพท์ก้อนภาษาหรือก้อนแปลว่าหรือที่เรียกกันทั่วไปว่ามะเร็งที่มีภาระหนักทั่วไปมองว่ามะเร็งที่มีภาระหนักที่ร่างกายแบกรับว่าเป็นภาระที่ร่าง In กายแบ Greek กรับ theater, the same word, onkos, would be used to denote a tragic mask that was often burdened with an unwieldy conical weight on its head to denote the psychic load carried by its wearer. ในโรงละครกรีกคำเดียวกันแหล่งโคสในโรงละครจะใช้คำเพื่อแสดงถึงหน้ากากที่น่าเศร้าซึ่งมักจะมีน้ำหนักรูปที่น่าเศร้าซึ่งมักจะมีน้ำหนักรูปถึงภาระทางจิตที่ผู้สวมใส่แบกรับภาระทางจิตที่ผู้สวมใส่แบกรับ But while these vivid metaphors might resonate with our contemporary understanding of cancer, what Hippocrates? แต่ในขณะที่อุปมาอุปไมยที่ชัดเจนเหล่านี้คล้องที่ชัดเจนเข้าใจในปัจจุบันสอดของเราเกี่ยวกับความเข้าใจมะเร็งปัจจุบันน่าซื่อใจโคตรอะไรโรคมะเร็งคนน่าซื่อใจโคตรอะไร Called carcinoma and the disease that we now know as cancer were, in fact, vastly different creatures. Hippocrates. เรียก KARKINOS และโรคที่เรารู้จักในปัจจุบันว่าเป็นมะเร็งที่เรารู้จักอันที่จริงแล้วเป็นมะเร็งมีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมากมายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แตกต่างกันอย่างมากมาย Carcinomas were mostly large, superficial tumors that were easily visible to the eye, cancers of the breast, skin, jaw, neck, and tongue. KARKINOS ส่วนใหญ่ KARKINOS ส่วนใหญ่ที่มองเห็นได้ง่ายขณะมะเร็งเต้านมผิวหนังกรามคอและลิ้นในมะเร็งเต้านมผิวหนังกรามคอและลิ้น Even the distinction between malignant and non-malignant tumors likely escaped Hippocrates. His carcinomas included every conceivable form of swelling. แม้แต่ความแตกต่างระหว่างเนื้องอกที่เป็นมะเร็งและไม่ใช่มะเร็งเป็นก็ยังสามารถและไม่ใช่มะเร็งก็ยังสามารถหลบหนีเขารวมถึงการรวมทุกรูปแบบของเขารวมถึงการรวมทุกรูปแบบ Nodes, carbuncles, polyps, protrusions, tubercles, pustules, and glands lumps lumped indiscriminately into the same category of พลอยสีแดงพรลคอส่วนสีแดงพรลคอส่วนที่ยื่นออกมาและก้อนที่มองดูถูกหนองเป็นก้อนและก้อนที่มองดูถูกประเภทเดียวกันก้อนตามอำเภอใจในประเภทเดียวกัน The Greeks had no microscopes. They had never imagined an entity called a cell, let alone seen one, and the idea that carcinomas was the uncontrolled growth of cells could not possibly have occurred to them. พวกเขาไม่เกิดจินตนาการถึงสิ่งที่เรียกว่าเกิดจินตนาการถึงสิ่งที่เรียกว่ามาเห็นของเพียงสิ่งเดียวและความคิดมาเห็นเพียงสิ่งเดียวและความคิดของเซลล์ที่ไม่สามารถคือการเติบโตของเซลล์ที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับพวกเขาไม่สามารถเกิดขึ้นได้กับพวกเขา However, preoccupied with fluid mechanics with water wheels, pistons, valves, chambers. อย่างไรก็ตามพวกเขาหมกมุ่นอยู่กับกลาสต่อของไหลที่มีกังหันอยู่กับลูกสูบว่าวห้องต่างๆที่มีกังหันน้ำลูกสูบว่าวห้องต่างๆ And sluices a revolution in hydraulic science originating with irrigation and canal digging and culminating with Archimedes discovering his eponymous laws in his bathtub. และซอสเป็นการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์และซอสเป็นการปฏิวัติซึ่งเกิดขึ้นจากการชลประทานซึ่งเกิดและการขุดจากการชลประทานและการขุดคีวีและค้นพบความสูญเสียคีวีน้ำที่ค้นพบความสูญเสียในอ่างอาบน้ำของเขา This preoccupation with hydraulics also flowed into Greek medicine and pathology. ความหมกมุ่นอยู่กับระบบไฮดรอลิกนี้ความหมกมุ่นอยู่กับระบบการแพทย์รอลิกนี้และพยายามไหลเข้าสู่การแพทย์และพยายามวิถี To explain illness, all illness, Hippocrates fashioned an elaborate doctrine based on fluids and volumes, which he freely applied to pneumonia, boils, dysentery, and hemorrhoids. To explain illness, all illness, Hippocrates fashioned an elaborate doctrine based on fluids and volumes, which he freely applied to pneumonia, boils, dysentery, and hemorrhoids. เพื่ออธิบายความเจ็บปวดทั้งหมดเพื่ออธิบายความเจ็บได้สร้างหลักคำสอนที่ซับซ้อนได้โดยพิจารณาคำสอนของที่ซับซ้อนและโดยพิจารณาซึ่งเขานำไปใช้กับและปริมาตรซึ่งเขานำไปใช้กับโรคบิดปอดและริน้ำมันโรคทวารได้อย่างอิสระและริซีวงทวารได้อย่างอิส The ระ human body, Hippocrates proposed, was composed of four cardinal fluids called humors: blood, black bile, yellow bile, and phlegm.
Each of these fluids had a ร่าง unique กายมนุษ color, ย์ฮิปโปเครต red, สที่เสนอ black, ร่างกาย yellow, มนุษย์ and ฮิปโป white, เครตที่เรียกว่า viscosity, อารมณ์ของเหลว and เลือด essential น้ำดีสี character. เรียกว่าน้ำดีสีเลือดและน้ำดีสีดำน้ำดีสีของเหลวแต่ละชนิดมีสีแดงของเหลวแต่ละชนิดมีสีและสีขาวดำสีเป็นเหลืองเอกลักษณ์ความและสีขาวและคุณสมบัติที่จำเป็นความหนืดและคุ In ณ the สมบัติ normal ที่จำเป็น body, these four fluids were held in perfect, if somewhat precarious, balance. In illness, ใน this ร่างกาย balance ปก was ติของ upset เหลว by the ทั้งสี่ excess นี้ of ใน one ร่างกาย fluid. ปกติของเหลวทั้งสี่นี้บางชนิดมีความสมดุลที่ไม่แน่นอนบางชนิดมีความสมดุลที่ไม่แน่นอนความสมดุลนี้ไม่พอใจโดยความสมดุลส่วนเกินไม่พอใจโดยของเหลวหนึ่ง The ส่วนเกิน physician Claudius Galen, a prolific writer and influential Greek doctor who practiced among the Romans around AD 160, brought Hippocrates' humoral theory to its apogee. ชื่อกลอเดียกาเลนนักเขียนชื่อดังและหมอชาวกรีกผู้มีชื่อดังซึ่งและหมอชาวกรีกผู้มีโรมันซึ่งปีคศในหมู่ชาวโรมัน160ปีคศได้นำทฤษฎีอารมณ์ขันของฮิปโปเครตนำทฤษฎีอารมณ์จำลองของฮิปโปเครตสมาสู่หุ่นจำลอง Like Hippocrates, Galen set about classifying all illnesses in terms of excesses of various fluids. เช่นเดียวกับฮิปโปเครตกาเลนพูดเช่นเดียวกับการจำแนกโรคทั้งหมดในแง่ของการจำแนกที่มากเกินไปทั้งหมดในแง่ของเหลวที่มากเกินไป A red, hot, painful distension was attributed to an อาการปวดเกร็งร้อนแดงเกิดจาก overabundance of blood. Tubercles, เลือดมากเกินไป pustules, catarrh, and nodules เลือด of มากเกิน lymph ไป all cool, boggy, and white were excesses of phlegm. Jaundice was the ทู overflow เบ of อร์ขึ้ yellow นกับลอก bile. กีตาร์และก้อนทูเบอร์ขึ้นกับลอกกีตาร์และก้อนหรือไม้ที่อ่อนใบไม้ทั้งหมดและไว้เป็นเปลวไฟที่มากเกินไปและไว้เป็นเปลวไฟที่มากเกินไปนี่คือน้ำดีสีเหลือง For ล้น cancer, Galen reserved the most malevolent and disquieting of the four humors, black bile. หรือมะเร็งเกลือนสงวนอารมณ์ขันทั้งสี่หรือมะเร็งเกลือนสงวนอารมณ์และน่าสะอิดสะเอียนที่สุดน้ำดีและน่าสะอิดสะเอียนที่สุดน้ำดี Only one other disease, replete with metaphors, would be attributed to an excess of this oily, viscous humor, depression. Indeed, มีโรค melancholia, อื่นอีกเพียง the โรค medieval name เท่า for นั้นมีโรค depression, ประกอบเพียง would โรค draw ด้วย its name คำ from ทำ the นาย Greek ที่มาจาก melos, ความมันอารมณ์ black, ความ and ที่มา colic. จากความมันอารมณ์ขันหนืดความหดหู่ที่มากเกินไปจริงแล้วเมลันโคลีชื่อยุคกลางของภาวะซึมเศร้าชื่อจากกลางของภาวะซึมเศร้าเมลอสสีดำและการเรียกร้องกรีกเมลอสสีดำและการเรียกร้อง Bile. Depression and cancer, the psychic and physical diseases of black bile, were thus intrinsically intertwined. อาการซึมเศร้าและมะเร็งเป็นเรื่องของอาการซึมเศร้าและมะเร็งทางกายของน้ำดีสีดำและโรคทางกายของน้ำดีสีดำจึงเกี่ยวพันกันภายใน Galen proposed that cancer was trapped black bile static bile unable to escape from a site and thus congealed into a matted mass. เกเลนเสนอว่ามะเร็งถูกดักจับเกเลนเสนอว่ามะเร็งถูกน้ำดีสีดำไม่สามารถถิดหลบน้ำดีสีดำไม่สามารถและกลายเป็นก้อนเนื้อที่ยุ่งเหยิงและกลายเป็นก้อนเนื้อที่ยุ่งเหยิง Of blackacholar bile, without boiling cometh cancer. Thomas Gale, the English surgeon, wrote of Galen's theory in the 16th century, and if the humor be sharp, it maketh ulceration, and for this cause. สีดำที่เหลวซ้ำของคุณโดยไม่ดำที่เหลวเป็นมะเร็งมาทอมเมสโดยไม่เดือดศัลยแพทย์ชาวอังกฤษเขียนเกี่ยวกับทฤษฎีของชาวอังกฤษในศตวรรษเกี่ยวกับทฤษฎีของและทางอารมณ์ในศตวรรษที่16ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและด้วยเหตุนี้ These tumors are more blacker in color. เนื้องอกเหล่านี้มีสีดำมากขึ้นเนื้องอกเหล่านี้มีสีดำมาก That ขึ้น short, vivid description would have a profound impact on the future of oncology much broader than Galen, or Gale, may have intended. Cancer, Galenic theory suggested, was the result of a systemic malignant state, an internal overdose of black ซึ่งก็ bile. อนาคตที่เกเลนหรือเกเลนซึ่งกว้างมากที่เกเลนหรือเกเลนตั้งใจไว้มากแนะนำว่าคำตอบทฤษฎีจากนิกแนะนำว่าที่เป็นมะเร็งผลในระบบซึ่งเป็นการให้ยาน้ำดีในระบบขนาดภายในการให้ยาน้ำดีดำเกินขนาดภายใน Tumors were just local outcroppings of a deep-seated bodily dysfunction, an imbalance of physiology that had pervaded the entire corpus.
Hippocrates had once เนื้องอกเป็น abstrusely เพียงผล opined พลอย that ได้ cancer ใน was ท้องเนื้อ best งอก left เป็นเพียงผล untreated, พลอยได้ใน since ร่างกาย patients ที่ฝัง live เรื่อง longer ผิว that และ way. ความไม่สมดุลที่ของเซลล์วิทะที่ และ แผ่ ความ ซ่าน ไม่ ไป สมดุล ทั่วคลังของ ของ เซลล์วิทะที่แผ่ซ่านไป คน ทั่ว น่า คลัง ซื่อ ข้อมู ใจ ลไทยให้ความเห็นอย่าง คน เฉียบ น่า ขาด ซื่อ ว่า ใจ มะเร็ง ไทย ไม่ได้ ให้ รับ ค การ วาม รัก เห็น ษา ว่า ที่ มะ ดี เร็ง ที่สุดไม่ได้เรื่องจากการรักษา ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีที่สุด ขึ้นเนื่องจากในลักษณะ มี นั้น ชีวิต ที่ยืนยาวขึ้นในลักษณะนั้น The problem with treating cancer surgically, Galen suggested, was that black bile was everywhere, as inevitable and pervasive as any fluid. You could cut cancer out, ปัญหาเกี่ยวกับ but the การรัก bile ษา would มะเร็ง flow โดย right การผ่า back, ตัดปัญหาเกี่ยวกับ like การ sap เสนอว่า seeping through โด the ยการ limbs ผ่า of ตั a ดสี tree. จะมีเสนอว่าน้ำดีสีที่ดมีเลี่ยงไม่ได้และทุกแพร่หลายเหมือนของเหลวเลี่ยงไม่ได้และแพร่หลายเหมือนของเหลวใดคุณสามารถตัดมะเร็งออกได้แต่ความชั่วช้าคุณสามารถตัดจะไหลย้อนได้แต่ความชั่วช้าที่ซึมจะไหลย้อนก้านของต้นไม้แสบที่ซึมผ่านกิ่งก้านของต้นไม้ Galen died in Rome in 199 AD, but his influence on medicine stretched over the centuries. The black bile theory. ดีแลนเสียชีวิตในกรุงโรมในปีคศดีแลนเสียชีวิตในกรุงโรมและพศ918และพศ999เขาในด้านการแพทย์ทอยที่ยังคงยาวนานหลายศตวรรษด้านการแพทย์ทอยที่ยังคงยาวนานหลายศตวรรษ Of cancer was so metaphorically seductive that it clung on tenaciously in the minds of doctors. The surgical removal of tumors, a local solution to a systemic problem, was thus perceived as a fool's operation. อยู่ในจิตใจของแพทย์อย่างเหนียวแน่นการผ่าตัดเอาเนื้องอกออกและการแก้ปัญหาเฉพาะเนื้องอกออกเพื่อแก้ไขและการแก้ปัญหาจึงถูกมองว่าปัญหาทางระบบจึงถูกคนมองว่าเป็นการผ่าตัด Generations of surgeons layered their own observations on Galen's, solidifying the theory even further. Do not be led away and offer to operate. John of Ardern wrote in the mid-1500s, "It will only be a disgrace to you." และเสนอให้ดำเนินการจอยและเสนอให้ดำเนินการไว้ในช่วงกลางปีเขียนไว้ในช่วงกลางปีจะมีแต่ความอัปยศแก่เจ้าเท่านั้นจะมีแต่ความอัปยศแก่เจ้าเท่านั้น Leonard Berti Paglia, perhaps the most influential surgeon of the 15th century, added his own admonishment: those who pretend to cure cancer by incising, lifting, and extirpating it only transform a non-ulcerous cancer into an ulcerous one. เลเนอร์ด จี แพคลีเอิร์ดซึ่งอาจ
เป็นเล่นแพทย์ที่ทรงอิทธิพลเป็นที่สุดในศตวรรษที่15ได้เพิ่มคำศตวรรษของที่15ผู้ที่แจ้งเพิ่มคำอื่นรักษามะเร็งด้วยการผ่ายกเป็นและรักษามะเร็งด้วยการผ่ายกและไม่ใช่มะเร็งมดลูกให้กลายเป็นแผลและไม่ใช่มะเร็งมดลูกให้กลายเป็นแผล 1. In all my practice, I have never seen a cancer cured by incision, nor known anyone who has. ในทางปฏิบัติทั้งหมดของฉันไม่ในทางปฏิบัติทั้งหมดที่รักษาด้วยการกรีดหรือรู้จักใครที่เป็นมะเร็งด้วยการกรีดหรือรู้จักใครที่เป็นมะเร็ง Unwittingly, Galen may actually have done the future victims of cancer a favor, at least a temporary one. โดยไม่เจตนาการเลนอาจช่วยเหลือผู้ที่โดยไม่เจตนาการเลนอาจช่วยเหลือผู้ที่ตกเป็นโรคมะเร็งในอนาคตอย่างน้อยก็ชั่วคราว In the absence of anesthesia and antibiotics, most surgical operations performed in the dank chamber of a medieval clinic, or more typically in the back room of a barber shop with a rusty knife and leather straps for restraints, were disastrous. ในกรณีที่ไม่มีการดมยาลบในกรณีที่ไม่มีการดมยาตัดลบส่วนใหญ่และยาที่ดำเนินการผ่าตัดของส่วนใหญ่ที่ดำเนินการปกติมากกว่าในห้างหลังกลางร้านตัดที่ปกติมากกว่าในห้างหลังของร้านตัดและสายที่มีสำหรับพันธนาการถือเป็นหายนะและสายหนังสำหรับพันธนาการถือเป็นหายนะ Life-threatening affairs. The 16th century surgeon Ambroise Pierre described charring tumors with a soldering iron heated on coals, or chemically searing them with a paste of sulfuric acid. ศัลยแพทย์แห่งศตวรรษที่16ศัลยแพทย์แห่งศตวรรษที่16ที่ไม่เกรียมด้วยบรรยายแรงถึงที่ให้ความร้อนเกรียมด้วยหัวแรงเพื่อเผาให้ความร้อนด้วยสารเคมีด้วยกรดสารฟิวริกด้วยสารเคมีด้วยกรด Even a small nick in the skin, treated thus, could quickly suppurate into a lethal infection. แม้แต่รอยเล็กๆน้อยๆในผิวหนังที่รับแต่รอยเล็กๆน้อยๆก็สามารถทำให้การรักษาการติดเชื้อสามารถทำให้ได้อย่างรวดเร็วการติดเชื้อที่ผิดThe tumors would often profusely bleed at the slightest provocation. เนื้องอกมักจะมีเลือดออกอย่างล้นเหลือจากการยั่วยุเพียงเล็กน้อยอย่างล้นเหลือจากการยั่วยุเพียงเล็กน้อย Lorenz Heister, an 18th century German physician, once described a mastectomy in his clinic as if it were a sacrificial ritual. Many females can stand the operation with the greatest courage and without hardly moaning at all. เลเรนซ์ไฮสเตอร์แพทย์ชาวเยอรมันในสมัยศตวรรษที่18ในสมัยศบรรยายถึงการทำศัลยกรรมตัดเต้านมถึงการทำศัลยกรรมตัดเต้านมในคลินิกของพิธีบูชายันกับว่าผู้หญิงหลายคนไม่สามารถทนผู้หญิงต่อการผ่าตัดไม่สามารถทนหาต่อการผ่าตัดและแทบไม่คร่ำครวญเลยและแทบไม่คร่ำครวญเลย Others, however, make such a clamor that they may dishearten even the most undaunted surgeon and hinder the operation. To perform the operation, the surgeon should be steadfast and not allow himself to become discomforted by the cries of the patient. ให้ศัลยแพทย์ที่ไม่และขัดขวางการผ่าตัดและเราดำเนินการสายแพทย์ควรมีความแน่วแน่ดำเนินการและไม่ยอมให้ความแน่วแน่ไม่สบายใจจากเสียงร้องของผู้ป่วยไม่สบายใจจากเสียงร้องของผู้ป่วย Unsurprisingly, rather than take their chances with such, ไม่น่าแปลกใจเลยแทนที่จะเสี่ยงกับสิ่งเหล่านี้ undaunted surgeons, most patients chose to hang their fates with Galen and try systemic medicines to purge the black bile. ศัลยแพทย์ที่ไม่สะทกสถานผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่ไม่สะทกสถานขอชะตากับยาเลือดที่และลองใช้ยาที่เป็นระบบและลองใช้ยาที่เป็นระบบเพื่อกำจัดน้ำดีสีดำ The apothecary thus soon filled up with an enormous list of remedies for cancer: tincture of lead, extracts of arsenic, boar's tooth, fox lungs, rasped ivory, hulled castor, ground white coral, ipecac, senna. ในไม่ช้าเภสัชก่อนก็ในไม่ช้าเภสัชการวิธีการรักษาโรคมะเร็งรายการวิธีการรักษาโรคมะเร็งสินเจอร์ของใบไม้จิ้งจอกฟันกัดจากสารดูแรงจิ้งจอกฟันที่เรียกว่าแคสเตอร์บราวน์ห้องสมุดที่เรียกว่า EPICAC EPICAC and a smattering of purgatives and laxatives. There was alcohol and the tincture of opium for intractable pain. In the 17th century, a paste of crab's eyes, at 5 shillings a pound, was popular using furry to treat fur. ในศตวรรษที่17ปูขนาด1ชิ้นในศตวรรษที่17อ่อนปูขนาดที่นิยมใช้5ชิ้นรักษาอ่อนเป็นที่นิยมใช้ฝีเพื่อรักษา The ointments and salves grew increasingly bizarre by the century: goat's dung, frogs, crow's feet, dog fennel,
tortoise liver, the laying of hands, blessed waters, or the compression of the tumor with lead plates. ขี้ผึ้งและยาทาตัวเริ่มแปลกประหลาดขี้ผึ้งและยาทาตัวเริ่มแปลกประหลาดแพ้กบอีกาเท้าสุนัขยี่เหล่าตับแพ้กบอีกาเท้าการให้ผ่อนหรือการกดการวางมือการให้ผ่อนหรือการกดทับของเนื้องอก Despite Galen's advice, an occasional small tumor was still surgically excised. Even Galen had reportedly performed such surgeries, possibly for cosmetic or palliative reasons. แต่ก็ยังมีการผ่าตัดก็เคยรายงานว่าแม้ทำศัลยกรรมมาอาจรายงานว่าเพราะเหตุทำศัลยกรรมมาหรือการรักษาเพราะเหตุผลด้านความงามหรือการรักษา But the idea of surgical removal of cancer as a curative treatment was entertained only in the most extreme circumstances. แต่แนวคิดของการผ่าตัดมะเร็งเพื่อการรักษาของการผ่าตัดมะเร็งเพื่อการรักษาได้รับความบันเทิงเฉพาะในสถานการณ์ที่รุนแรงที่สุดเท่านั้นเฉพาะในสถานการณ์ที่รุนแรง When ที่สุด medicines เท่านั้น and operations failed, doctors resorted to the only established treatment for cancer, borrowed from Galen's teachings, an intricate series of bleeding and purging rituals to squeeze the humors out of the body, as if it were an overfilled. เมื่อยาและการผ่าตัดล้มเหลวเมื่อยาและการผ่าตัดในการรักษาโรคใช้วิธีมาจากการรักษาโรคมะเร็งยืมมาจากพิธีกรรมการตกเลือดและการล้างพิธีกรรมที่ซับซ้อนเพื่อและการล้างพิษออกที่ซับซ้อนร่างกายราวกับว่ามันถูกเติมจนล้นราวกับว่ามันถูกเติมจนล้น Heavy sponge. การตะกอนหนัก Vanishing humors. อารมณ์ขันที่หายไป Ragtag carcasses make ill anatomies. สร้าง RACTI กายวิภาคของเมฮิลสร้าง RACTI กายวิภาคของเมฮิล In the winter of 1533, a 19-year-old student from Brussels, Andreas Vesalius, arrived at the University of Paris hoping to learn Galenic anatomy and pathology and to start a practice in surgery. ในช่วงฤดูหนาวปี 1533 นักศึกษาอายุ 19 จากนักศึกษาอายุ 19 วิลส์จากรัฐ US มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งปารีสโดยหวังว่าจะได้เรียนรู้กายโดยหวังว่าจะได้เรียนรู้กายของแกเลนิตและเริ่มพยายามผ่าตัดของแกเลนิตและ To เริ่มการผ่า Vesalius's ตัด shock and disappointment, the anatomy lessons at the university were in a preposterous state of disarray. The school lacked a specific space for performing dissections. เพื่อความตกใจและความผิดหวังของไวเซลีที่มหาวิทยาลัยอยู่ในสถานะผิดที่ปกติวิทยาลัยอยู่ในสถานะผิดปกติโรงเรียนชอบพื้นที่เฉพาะสำหรับการผ่าเหลาโรงเรียนชอบพื้นที่เฉพาะสำหรับการผ่าเหลา The basement of the Hospital Dieu, where anatomy demonstrations were held, was a theatrically macabre space where instructors hacked their way through decaying cadavers while dogs gnawed on bones and drippings below. ห้องใต้ดินของโรงพยาบาลในยุโรปที่มีการสาธิตกายวิภาคศาสตร์ที่มีการสาธิตแสดงละครวิภาคที่อาจารย์ผู้สอนพื้นที่แสดงละครที่อาจารย์ผู้สอนเน่าเข้าไปขณะที่สุนัขโศกที่เน่ากับกระดูกและหยดด้านล่างผูกคอประหมอกกับกระดูกและหยดด้านล่าง Aside from the 8 muscles of the abdomen, badly mangled and in the wrong order, no one had ever shown a muscle to me, nor any bone, much less the succession of nerves, veins, and arteries, Vesalius wrote in a letter. นอกจากกล้ามเนื้อทั้ง 8 ของช่องท้องนอกจากกล้ามเนื้อทั้ง 8 ของช่องท้องที่สึกกร่อนที่ผิดอย่างรุนแรงไม่มีใครเคยแสดงกล้ามเนื้อไม่มีใครหรือเคยแสดงใดกล้ามเนื้อแม้แต่การต่อเนื่องของเส้นใดประสาทเลยแม้แต่การต่อเนื่องของเส้นประสาทแดงใช่เลือดแล้วและหลอดเลือดไว้ในจดหมายแล้วUS เขียนไว้ในจดหมาย Without a map of human organs to guide them, surgeons were left to hack their way through the body like sailors sent to sea without a map, the blind leading the ill. หากไม่มีแผนที่อวัยวะมนุษย์เพื่อนำไม่มีแผนที่อวัยวะมนุษย์ก็ถูกเพื่อนำทางให้เข้าไปในร่างกายเหมือนทิ้งให้เข้าไปในร่างกายเหมือนทะเลโดยไม่มีแผนที่ถูกส่งลงทะเลโดยไม่มีแผนที่คนตาบอดนำทางคนป่วย Frustrated with these ad hoc dissections, Vesalius decided to create his own anatomical map. He needed his own specimens, and he began to scour the graveyards around Paris for bones and bodies. ตัดสินใจสร้างแผนที่กายวิภาคต้องการตัวอย่างของตัวเองและเริ่มต้องการตัวอย่างของทั่วปารีสและเริ่มสำรวจสุสานทั่วปารีสเพื่อหากระดูกและร่างกาย At Montfaucon, he stumbled upon the massive gibbet of the city of Paris, where the bodies of petty prisoners were often left dangling.
A few miles away, แล้ว at มาก the ๆการละ cemetery of the เขาสะดุด innocents, เข้ากับ แล้ว สิ่งเล็ก the ๆการน้อย skeletons ๆเขาสะดุดเข้ากับศพน้อยๆของเมืองปารีสตัวเล็กๆซึ่งศพของนักโทษแต่งตัวเล็กๆมักถูกห่อไปไม่กี่ไมล์ที่สุสานแห่งความไร้เดียงสาไม่กี่ไมล์ที่สุสานแห่งความไร้เดียงสาโครงกระดูก of victims of the Great Plague lay half exposed in their graves, eroded down to the bone. ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการโรคระบาดใหญ่ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของการโรคระบาดใหญ่นอนซอกลงไปที่กระดูกศพของพวกเขากัดซอกลงไปที่กระดูก The gibbet and the graveyard, the convenience stores for the medieval anatomist, yielded specimen after specimen for Vesalius, and he compulsively rated them. การพิพากษาและสุสานร้านสะดวกซื้อเป็นตัวอย่างที่ให้ผลสะดวกซื้อเป็นตัวอย่างที่ให้ผลผลิตคออย่างเป็นจากตัวอย่างสำหรับเวอร์ซัสคอกลางหลังจากตัวอย่างและสำหรับเวอร์ซัสให้คะแนนพวกเขาอย่างบีบบังคับและเขาให้คะแนนพวกเขาอย่างบีบบังคับ Often returning twice a day to cut pieces dangling from the chains and smuggle them off to his dissection chamber. Anatomy came alive for him in this grisly world of the dead. เพื่อตัดชิ้นส่วนที่ห้อยละ2 ครั้งจากตัดชิ้นส่วนที่และลักลอบนำเข้าไปห้องผ่าของเขาและลักลอบนำเข้าไปกลายเป็นชีวิตของเขาในโลกแห่งความตายกลายเป็นชีวิตของเขาในโลกแห่งความ In ตายอันน่ากลัวนี้ 1538, collaborating with artists in Titian's studio, Vesalius began to publish his detailed drawings in plates and books, elaborate and delicate etchings charting the courses of arteries and veins, mapping nerves and lymph nodes. ในปีคศ1538ในปีคศ1538ที่เชิญอันลีร่วมมือกับอีเริ่มเผยแพร่ภาพว่าที่มีรายละเอียดของเขาว่าที่มีรายละเอียดการแกะสลักที่ประณีตและหนังสือและการแกะสลักซึ่งแสดงแผนภูมิและเส้นทางของหลอดแสดงแผนภูมิและทางของหลอดดำเส้นประสาทและหลอดและเลือดน้ำเหลืองดำเส้นประสาทแผนที่และต่อมน้ำเหลืองIn some plates, he pulled away layers of tissue, exposing the delicate surgical planes underneath. ในบางแห่งเขาดึงเนื้อเยื่อออกเผยให้ในบางแห่งเขาดึงเนื้อเยื่อออกละเอียดอ่อนที่อยู่ด้านล่างการผ่าตัดอันละเอียดอ่อนที่อยู่ด้านล่าง In another drawing, he sliced through the brain in deft horizontal sections a human CT scanner, centuries before its time to demonstrate the relationship between the cisterns and the ventricles. ในภาพวาดอื่นเขาผ่าสมองส่วนแนวนอนเป็นแนวลึกของเครื่องสแกนซีทีของมนุษย์เป็นแนวลึกศตวรรษเครื่องสแกนซีทีของมนุษย์จะถึงเวลาแสดงความสัมพันธ์ระหว่างทางเก็บน้ำกับโพรง Vesalius's anatomical project had started as a purely intellectual exercise but was soon propelled toward a pragmatic need. โครงการทางกายวิภาคของวิเซลีโครงการทางกายวิภาคของวิเซลีเริ่มต้นจากการไม่ช้าปัญญาก็ถูกขับเคลื่อนไปสู่ความต้องการในทางปฏิบัติก็ถูกขับเคลื่อนไปสู่ความต้องการ Galen's ในทางป humoral ฏิบัติ theory of disease that all diseases were pathological accumulations of the 4 cardinal fluids required that patients be bled and purged to squeeze the culprit humors out of the body. ทฤษฎีโรคทางอารมณ์ของเกเลนว่าทฤษฎีโรคทางอารมณ์ของเกเลนการสะสมทางพยาธิทั้งหมดของเหลวการสะสมทางพยาธิกำหนดให้ผู้ป่วยต้องเสียเลือดทั้งสีกำหนดให้ผู้ป่วยต้องเสียเลือดของผู้กระทำผิดออกจากร่างกายของผู้กระทำผิดออกจากร่างกาย But for the bleedings to be successful, they had to be performed at specific sites in the body. เช่นเดียวกับการตกเลือดที่ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับการต้องทำที่จุดเฉพาะในร่างกายพวกเขาต้องทำที่จุดเฉพาะใน If ร่า the งกาย patient was to be bled prophylactically, that is, to prevent disease, then the purging was to be performed far away from the possible disease site, so that the humors could be diverted from it. หากผู้ป่วยต้องตาบอดเพื่อป้องกันโรคผู้ป่วยต้องตาบอดเพื่อป้องกันโรคให้ทำการกวาดเพื่อป้องกันโรคให้ทำการกวาดบริเวณที่เกิดโรคจากเพื่อที่อารมณ์ที่เกิดโรคจะถูกเบี่ยงเบนไปเพื่อที่อารมณ์ขันจะถูกเบี่ยงเบนไป But if the patient was being bled therapeutically to cure an established disease, then the bleeding had to be done from nearby vessels leading. แต่ถ้าผู้ป่วยมีเลือดออกเพื่อรักษาแต่ถ้าผู้ป่วยมีเลือดออกก็เพื่อรักษาโรคจากหลอดเลือดก็ที่อยู่ใกล้เคียงที่นำจากหลอดเลือดที่อยู่ใกล้เคียงที่นำ To clarify this already foggy theory, Galen had borrowed an equally foggy Hippocratic expression, e. Greek for. เพื่อชี้แจงทฤษฎีที่มีหมอกนะอยู่แล้วเพื่อชี้แจงทฤษฎีที่มีหมอกนะอยู่แล้วนี้เกเลนได้ยืมที่มีจำนวนพอกันกินเคขอที่มีหมอกเศษ3 ส่วน 4เศษ3 ส่วน Straight into to describe isolating the vessels that led.
อธิบายเกี่ยวกับการแยกเกลือที่นำไปสู่อธิบายเกี่ยวกับการแยกเกลือที่นำไปสู่ straight into tumors. But Galen's terminology had pitched physicians into further confusion. What on earth? ความรู้สึกอะไรคำศัพท์มีตำแหน่งความรู้สึกความสับสนเพิ่มเติมคำศัพท์มีตำแหน่งแหลมในความสับสนเพิ่มเติม